오늘 말씀 출애굽기 13장 1절부터 10절까지 읽겠습니다. ค่ะพระคำในวันนี้นะครับจะขออ่านในอพยพบทที่13ตั้งแต่ข้อที่1ถึง10นะครับอพยพบทที่13ตั้งแต่ข้อที่1ถึง10พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงถวายลูกหัวปีทั้งปวงแก่เราคือทุกสิ่งของชนชาติอิสราเอลที่ออกจากครรภ์ครั้งแรกจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์สิ่งนั้นเป็นของเราโมเสสจึงกล่าวแก่ประชาชนว่าจงระลึกถึงวันนี้ที่ท่านทั้งหลายออกมาจากอียิปต์จากแดนทาสพอพระเจ้าทรงนำท่านทั้งหลายออกจากที่นั่นด้วยฤทธิ์พระหัตถ์อย่ากินขนมปังที่มีเชื้อเลยท่านทั้งหลายยกออกไปในวันนี้ในเดือนอาบีบคันพระเจ้าทรงนำพวกท่านมาถึงแผ่นดินของคนคานาอันคนฮิตไทคนอาโมไรคนฮีวายและคนเยบุสที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษว่าจะยกแผ่นดินนี้ให้พวกท่านเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำพึ่งไหลบริบูรณ์ท่านทั้งหลายจงถือพิธีนี้ในเดือนนั้นจงกินขนมปังไร้เชื้อเป็นเวลา7 วันและวันที่7จงมีสมโภชถวายพระเจ้าจงกินขนมปังไร้เชื้อให้ครบกำหนด7 วันอย่าให้เห็นขนมปังซึ่งมีเชื้อหรือให้เห็นเชื้อขนมปังในเขตของพวกท่านในวันนั้นจงบอกบุตรของท่านว่าที่ได้ทำดังนี้ก็เพราะเหตุการณ์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงกระทำสำหรับข้าเมื่อข้าออกจากอียิปต์สำหรับท่านพิธีนี้จะเป็นดั่งรอยสำคัญที่มือของท่านและดังเครื่องระลึกระหว่างในตาของท่านเพื่อพระธรรมของพระเจ้าจะได้อยู่ในปากของท่านเพราะพระเจ้าได้ทรงนำพวกท่านออกมาจากอียิปต์ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์เพราะฉะนั้นพวกท่านจงปฏิบัติตามกฎพิธีนี้ตามกำหนดทุกๆปีไป출애굽기 13장 말씀인데요. ก็เป็นพระคำในอพยพบทที่13นะครับ 이스라엘 백성들이 이제 애굽에서 나왔던 얘기입니다. เป็นเรื่องราวตอนที่ชาวอิสราเอลได้ออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ครับ 이스라엘 백성들이 애굽에서 몇 년을 사신 줄 아십니까? ทราบไหมครับว่าชาวอียิปต์เนี่ยอาศัยอยู่ในชาวอิสราเอลอาศัยอยู่ในอียิปต์เป็นเวลากี่ปีครับ 430년을 살았는데요. ใช้ชีวิตมาทั้งหมด430ปีครับ 430년 동안 살면서 뭘 했습니까? ตลอดระยะเวลา430ปีอาศัยอยู่ที่นั่นเขาทำอะไรครับ 벽돌을 굽고 이제 바로의 왕궁을 짓는 일을 했습니다. ก็ได้ทำอิฐครับแล้วก็ได้สร้างพระราชวังของฟาโรห์ 사실 힘든 일인데요. จริงๆแล้วเป็นงานที่ยากลำบากมากครับ 날씨는 더운데 밖에서 막 벽돌을 굽고 건물을 짓는다는 것은 การที่ทั้งที่อากาศร้อนแต่ว่าจะต้องทำอิฐแล้วก็สร้างตึกแบบนี้ 진짜 힘든 일입니다. เป็นเรื่องที่มันยากลำบากแล้วก็เหน็ดเหนื่อยมากๆครับ 뭐 만약에 벽돌을 원하는 대로 바로가 원하는 대로 빨리 이제 찍어내지 않으면 막 많이 막기도 하는 거죠. เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถจะทำอิฐได้จำนวนตามที่ฟาโรห์ต้องการเนี่ยก็จะถูกฟาดครับถูกตี 뭐 때리기만 하겠습니까? แต่ว่าจะตีอย่างเดียวเหรอครับ 어떤 때는 밧줄로 차고 막 บางทีก็ใช้เท้าถีบบ้าง 주먹으로 치고 막 หรือว่าถูกต่อยบ้าง 일도 힘든데 งานก็เหนื่อยครับ 그렇게 막 매를 맞고 고통을 당하면 แล้วยังต้องถูกไม้ตีแล้วก็พบกับความยากลำบาก 어떤 때는 죽고 싶은 어떤 충동도 느끼겠죠. อย่างบางครั้งก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากที่จะตายไป 그래서 이스라엘 백성들이 너무 고통스러워 가지고 ชาวอิสราเอลเนี่ยก็ทุกข์ทรมานมาก 하나님께 막 그 보통 신음소리를 하나님이 들을 만큼 그들이 부르짖었는 거죠. ๆทำให้พวกเขาเนี่ยก็โอดครวญด้วยความทุกข์ทรมานนี้ออกมาจนพระเจ้าก็ได้ยินครับ 하나님이 야 이스라엘 백성들이 너무 고통스럽게 애굽에서 살고 있구나. พระเจ้าก็ได้รู้ว่าประชากรชาวอิสราเอลเนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานอยู่ในอียิปต์ 이제 아브라함에게 약속한 약속대로 이스라엘 백성들을 애굽에서 건져내야 되겠다. ตอนนี้ก็จะคงจะต้องพาชาวอิสราเอลออกมาแล้วตามสัญญาที่ให้ไว้กับอับบราฮัม 그래서 이제 모세를 보내 가지고 ก็เลยได้ส่งโมเสสไปครับ 이스라엘 백성들을 애굽에 구원하려고 이제 모세가 애굽에 갔던 거죠. โมเสสเนี่ยมาที่อียิปต์เพื่อที่จะช่วยเหลือชาวอิสราเอลครับ
바로가 깜짝 놀랐네. ฟาโรห์ก็ตกใจมาก 뭐? 이스라엘 백성들이 애굽에서 나간다고? อะไรนะชาวอิสราเอลจะออกจากอียิปต์เหรอ 내가 너희들한테 먹을 것도 주고 살 수 있도록 해줬는데 뭐가 불평이야? ฉันให้ทั้งอาหารแล้วก็ทำให้มีชีวิตอยู่ได้ ไม่พอใจอะไรเหรอ 막 바로가 너무 화가 나가지고 ฟาโรห์ก็โกรธมากครับ 이제 벽돌을 굽는데 집도 안 주고 이제 벽돌을 구우라고 하는데 แล้วตอนที่พวกเขาทำอิฐเนี่ยก็ไม่ให้แม้กระทั่งฟางแล้วก็บอกให้เขาทำอิฐขึ้นมา 만약에 원하는 숫자만큼 벽돌을 구워내지 못하면 죽을 만큼 또 맞는 거죠. ถ้าเกิดว่าไม่สามารถจะทำอิฐขึ้นมาได้ตามจำนวนที่เขาต้องการเนี่ยก็จะถูกตีจนเกือบตายครับ 이제 모세는 야, 이렇게 바로가 강팍하고 이스라엘 백성은 더 고통을 당하는데 โมเสสก็คิดว่าฟาโรห์เนี่ยก็แข็งกระด้างมากยิ่งขึ้นแล้วชาวอิสราเอลก็ต้องเจอกับความทุกข์ทรมานมากยิ่งขึ้น 괜히 내가 여기 와가지고 이스라엘 백성들을 더 고통스럽게 하는 거 아니야? ฉันมาที่นี่แล้วทำให้พวกเขาทุกข์ทรมานมากกว่าเดิมหรือเปล่านะ 진짜 저렇게 바로가 강팍한데 ฟาโรห์ก็แข็งกระด้างมากๆครับ 이스라엘 백성들을 보내주겠나? จะปล่อยชาวอิสราเอลไปเหรอ 의심스럽고 두려웠던 거죠. เขาก็มีความสงสัยแล้วก็รู้สึกกลัวครับ 하나님이 이제 모세에게 말했습니다. แล้วพระเจ้าก็ได้พูดกับโมเสส 이스라엘 아니 그 애굽에 큰 재앙을 보내면 바로가 보내줄 거야. ถ้าเกิดว่ามีภัยพิบัติเกิดขึ้นที่อียิปต์ฟาโรห์ก็จะปล่อยชาวอิสราเอลออกมา 재앙을 10가지 재앙을 보낼 때 이제 바로가 이제 항복하는 거죠. แล้วตอนที่เกิดภัยพิบัติขึ้น10ประการครับสุดท้ายแล้วฟาโรห์ก็ยอมแพ้ครับ 자, 오늘 뭐 그 10가지 재앙을 다 얘기할 수는 없는데 วันนี้พวกเราไม่สามารถจะมาพูดภัยพิบัติทั้ง10ประการได้ 마지막 10번째 재앙만 좀 얘기하면서 이 말씀을 좀 전하려고 합니다. ก็อยากจะพูดถึงภัยพิบัติอย่างสุดท้ายแล้วก็จะสอนพระคำนี้นะครับ 자, 여기 이제 12장에 보면 출애굽기 12장에 보면요. ถ้าเกิดว่าเราดูในอพยพบทที่12นะครับ 12장을 좀 읽으면서 좀 설명하겠습니다. จะขออ่านในบทที่12และอธิบายนะครับ 29절부터 31절까지만 먼저 읽겠습니다. จะขออ่านในบทอพยพบทที่12ตั้งแต่ข้อที่29นะครับถึงข้อที่31นะครับในเวลาเที่ยงคืนพระเจ้าทรงประหารบุตรหัวปีทุกคนในประเทศอียิปต์ตั้งแต่พระราชบุตรหัวปีของฟาโรห์ผู้ประทับบนพระที่นั่งจนถึงบุตรหัวปีของเฉลยที่อยู่ในคุกมืดทั้งลูกหัวปีของสัตว์เลี้ยงทุกตัวฟาโรห์กับข้าราชการและชาวอียิปต์ทั้งปวงตื่นขึ้นในตอนกลางคืนมีเสียงร้องไห้ค่ำครวญดังทั่วทั้งอียิปต์เนื่องด้วยไม่มีบ้านใดเลยที่ไม่มีคนตายฟาโรห์จึงเรียกโมเสสกับอาโรนให้มาเฝ้าในคืนวันนั้นตรัสว่าเจ้าทั้งสองกับทั้งชนชาติอิสราเอลจงยกออกไปจากประชากรของเราเถิดไปนมัสการพระเจ้าตามที่ได้พูดไว้นั้น 이게 한번 여러분이 말씀을 한번 상상해 봐요. ให้ทุกท่านได้ลองจินตนาการถึงพระคำดูนะครับ 하나님의 천사가 와가지고 ทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็ได้มา 집집마다 들어가가지고 เข้าไปในแต่ละบ้านครับ 장자들 또 짐승의 첫 새끼 장자 이런 것만 막 쳐서 죽이니까 แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกบุตรหัวปีของคนหรือแม้กระทั่งลูกที่เกิดเป็นตัวแรกของสัตว์ ก็ถูกฆ่าทั้งหมดครับ 막 죽으면 뭐 장자가 그 집에 장자가 죽으면 엄마 아빠 동생 얼마나 막 진짜 고통스럽습니까? ลูกหัวปีของบ้านนั้นครับถ้าเกิดว่าตอนที่ตายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือน้องเนี่ยจะทุกข์ทรมานขนาดไหนครับ 막 큰 소리로 울어가지고 ก็จะร้องไห้ค่ำควรเสียงดังมาก 뭐 한 집만 우는 게 아니고 ไม่ใช่ร้องไห้แค่บ้านเดียวนะครับ 집집마다 가가지고 그 장자를 다 죽여버리니까 เพราะว่าทูตสวรรค์ได้ไปในแต่ละบ้านแล้วก็ไปฆ่าบุตรหัวปีครับ 그래서 여기서 큰 호국이 있었다라고 성경은 표현했는데 ทำให้ในพระคัมภีร์ได้อธิบายไว้ว่ามีเสียงร้องไห้ค่ำควรดังทั่วทั้งอียิปต์ 투어탕 이입이 얼마나
큰지 여러분이 한번 상상해봐요. ลองจินตนาการดูนะครับว่าทั่วทั้งอียิปต์เนี่ยเสียงมันจะดังแค่ไหน 여러분 막 자 이제 얼마 전에 태국하고 저기 베트남하고 동남아시아 컵 축구 대회를 했어요. เมื่อไม่นานก่อนหน้านี้ครับเราก็ได้มีเป็นการแข่งฟุตบอลในระดับในประเทศเอเชียอาคเนย์ของเราแล้วก็มีการแข่งขันกันระหว่างเวียดนามและประเทศไทยครับ 여기 동남아시아만 전부 아시아가 한 게 아니고 ในแค่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ 동남아시아 하면 이제 축구하면 태국인데 เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็จะนึกถึงประเทศไทย 태국이 항상 이제 우승을 많이 한 거죠. เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยก็จะชนะเสมอครับ 베트남이 태국 이기기가 무척 어려운데 เวียดนามเนี่ยจะมาชนะเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะยาก 베트남이 태국을 이겼어요. 얼마 전에. แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยเวียดนามก็ได้เอาชนะประเทศไทยครับ 그러니까 베트남 사람들이요. 막 밤새도록 새벽 4시까지요. และคนเวียดนามเนี่ยก็ตลอดคืนจนถึงตอนตี 4เลย 나팔 같은 거 삑삑삑삑 하는 거 있잖아요. แล้วก็มันจะมีเป็นเหมือนเป็นแตรเป็นเครื่องเป่าอะไรเงี้ยเขาก็ 그리고 เป่าครับ 막 오토바이 막 크락시 막 울리면서 แล้วก็บีบแต่รถมอเตอร์ไซค์กัน 밤새도록 돌아다니는 거예요. แล้วตลอดทั้งคืนเขาก็ขับรถไปมาแบบนี้ครับ 그렇게 막 크게 막 기뻐하는 그 이제 그런 일이 있었는데 ก็มีเรื่องว่าพวกเขาก็ดีใจกันยกใหญ่ขนาดนั้น แล้วก็ยินดีมากๆครับ 근데 금요일 날은 แต่พอเป็นวันศุกร์ครับ 이제 저기 23세 이하 축구 그 청소년 대표팀이죠. ก็จะมีเป็นทีมตัวแทนของเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 23 นะครับ 이제 아시아 전부 여기하고 저쪽 이제 사우디아라비아 뭐 이쪽 중동까지 다 해서 이제 이 그 축구 대회를 했는데 แล้วก็มีการประกวดแข่งขันทั้งทั่วทั้งเอเชีย แล้วก็รวมถึงในพวกประเทศตะวันออกกลางด้วย 베트남하고 한국하고 이제 3, 4위전을 했어요. แล้วก็ได้มีการแข่งกันระหว่างประเทศเกาหลีแล้วก็ประเทศเวียดนามครับ 베트남은 한국을 한 번도 이긴 적이 없어요. เวียดนามเนี่ยยังไม่เคยชนะประเทศเกาหลีเลยสักครั้งหนึ่ง 그래도 이제 뭐 태국하고 베트남하고 뭐 비등비등 할 때도 있고 뭐 이긴 적도 있고 막 그렇게 좀 요새는 이제 막 거의 실력이 비등비등한데 อย่างประเทศไทยกับเวียดนามครับก็เวลาแข่งกันมาเดี๋ยวบางทีก็มีสูสีกันขึ้นมาบ้างมีเสมอกันบ้างมีชนะบ้างอย่างนี้มาเรื่อยๆครับ 근데 한국은 한 번도 이긴 적이 없어요. แต่ประเทศเกาหลีเนี่ยเวียดนามไม่เคยชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียว 근데 2대2로 비겨가지고 แต่ว่าตอนที่มีการยิงจุดโทษ 한 2대2로 비겼다고 비겼어요. 2대2로 비겼다고 อีเดอีเดียว 비겼다는 게 2대2 ก็แต่ว่าเขาก็เสมอครับเป็น2-2 그렇게 이제 비기면 어떻게 합니까? แต่ว่าเวลาเสมอกันจะต้องทำยังไงครับ 이제 페널티킥을 5개를 이제 11명 중에서 5명이 나와가지고 แต่ว่าก็เลยต้องมีการยิงจุดโทษก็คือจะเป็น5คนจาก11คนออกมายิงจุดโทษครับ 5명을 대부분이 다 못 넣어요. ปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าออกมา5คนเนี่ยก็จะไม่สามารถยิงเข้าโกลได้ทั้งหมด 그리고 이제 그 중에 한 명이 이제 못 넣으면 이제 이기는 건데 แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเพียงแค่คนเดียวครับไม่สามารถจะยิงจุดโทษได้เนี่ยก็คือจะกลายเป็นว่าชนะเลย 5명이 양 팀에서 찼는데 แล้วก็ทั้ง5คนของทั้ง2ทีมก็ได้มายิงจุดโทษ 다 넣었어요. เขาก็ยิงเข้าทั้งหมดเลยครับ 페널티킥을 했는데도 다 넣어가지고 또 6명째 찼는데 แล้วเขาก็เลยต้องหาคนที่6ครับมายิงจุดโทษเพิ่ม 6명째도 다 넣었어요. ก็คือทั้ง6คนก็ยิงได้ทั้งหมด 7번째에 이제 한국 선수가 나와가지고 แล้วคนที่7ของนักกีฬาของประเทศเกาหลีก็ออกมา 이제 못 넣었어요. เขาก็ยิงไม่เข้าครับ 베트남 축구 선수가 나와가지고 แล้วก็ 넣었어요. ส่วนนักกีฬาของเวียดนามเนี่ยออกมาแล้วเขาก็ยิงเข้า
그래야 이제 베트남이 난리가 났어요. ทำให้ที่เวียดนามเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเลยครับ 밤새도록 잠을 안 자고 ตลอดคืนก็ไม่นอนเลย 막 그 나팔을 불러가면서 막 술 먹고 เขาก็กินเหล้ากันเป่าแต่อย่าง 막 ดีใจ 오토바이를 타고 막 돌아다니는 거예요. ขับรถมอเตอร์ไซค์วนไปวนมาครับ 자, 그런 거 하나야 이겨도 그러는데 แค่ชนะอะไรบางอย่างยังจะขนาดนี้เลย 진짜 이길까 말까 하다가 막 그런 일이 있으면 막 온 막 나라 사람들이 다 기뻐해요. อย่างตอนที่มีการกังวลว่าจะยังจะเอาชนะได้ไหมแต่พอสุดท้ายชนะแล้วทั้งประเทศเนี่ยก็ยินดีมากๆครับ 근데 지금은 그런 상황은 아니고 แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่สถานการณ์แบบนั้นนะครับ 반대죠. เป็นตรงกันข้ามครับ 애굽에 있는 모든 집에 장자들이 다 죽어가지고 ในแผ่นดินอียิปต์ครับลูกหัวปีทุกคนก็ตาย 그 울음소리가요. เสียงร้องไห้ 베트남 사람들이 한국 이겨가지고 막 그 뭐 나팔 소리보다도 더 훨씬 큰 거예요. เสียงร้องไห้เนี่ยก็ดังยิ่งกว่าตอนที่ประเทศเวียดนามชนะเกาหลีแล้วดังยิ่งกว่าเสียงแต่ที่พวกเขาเป่ากันครับ 얼마나 큰 고통이었습니까? มันจะเป็นความทุกข์ทรมานที่ใหญ่โตขนาดไหนครับ 자, 왜 성경은 이런 걸 기록했겠습니까? ในพระคัมภีร์จะบันทึกสิ่งเหล่านี้เอาไว้ทำไมครับ 만약에 여러분들이 죄를 가지고 있으면 ถ้าเกิดว่าเรามีความบาป 하나님 앞에 섰을 때 ตอนที่เรายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 이렇게 심판을 받아서 죽으면 แล้วเราได้รับการพิพากษาแล้วต้องตาย 그게 얼마나 큰 고통입니까? จะเป็นความทุกข์ทรมานที่ใหญ่โต 이 ขนาดไหนครับ 두려움 그 울음소리가 그 하늘에 넘쳤는 거죠. ทำให้เสียงร้องไห้ด้วยความกลัวนี้มันก็คือไปถึงแผ่นดินสวรรค์ครับ 근데 여러분들은 문제는 แต่ปัญหาของทุกท่านก็คือ 여러분의 죄 때문에 이렇게 죽을 거라고 사람들이 안 믿으니까 แต่เพราะว่าผู้คนครับไม่เชื่อว่าเราจะตายแบบนี้ด้วยความบาปของเรา 에이 뭐 내가 간음해도 뭐 지옥에 가겠나? ฉันล่วงประเวณีแล้วฉันจะตกนรกเหรอ 뭐 내가 간음해도 뭐 에이즈 걸리겠나? ฉันจะล่วงประเวณีแล้วฉันจะเป็นเอดส์เหรอ 사람들이 그냥 자기 죄를 크게 생각하지 않는 거라. ทำไมผู้คนเนี่ยไม่คิดว่าความบาปของตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่โตอะไร 그게 얼마나 큰 고통인지 슬픔인지 이 사람들이 생각을 안 하는 거예요. คือผู้คนครับจะไม่คิดว่ามันคือความทุกข์ทรมานที่ใหญ่โตความเศร้าที่ใหญ่โตแค่ไหน 여러분들이 죄 사함을 받았다. การที่เราได้รับการชำระบาป 그것은 얼마나 큰 기쁨인지도 생각을 안 하는 거죠. ก็ไม่คิดว่ามันคือความยินดีที่ใหญ่หลวงแค่ไหนครับ 뭐 그 네 죄를 위해서 예수님이 죽었다. พระเยซูได้ตายแทนความบาปของเธอ 그러면 뭐라고 그래요? จะพูดว่ายังไงครับ 진짜야? จริงเหรอ 그런 일이 있겠어? จะมีเรื่องอะไรแบบนั้นด้วยเหรอ 예수님이 내 죄를 위해서 돌아가시면 내가 죄가 없어지는 거야? ถ้าพระเยซูเนี่ยสิ้นพระชนม์เพราะว่าความบาปของฉันถ้าอย่างนั้นฉันก็จะไม่มีบาปหรอ 뭐 그런 일이 어디가 있겠나? มันจะมีเรื่องอะไรแบบนี้ได้ยังไง 우리는 그냥 쉽게 생각하고 우습게 말을 하는데 พวกเราก็จะพูดออกมาอย่างง่ายๆครับแล้วก็พูดออกมาอย่าง 왜 지금 이스라엘 백성들이 아니 애굽에 이런 큰 슬픔 큰 호국이 있었습니까? ทำไมถึงได้มีความเศร้าขนาดนี้ในอียิปต์มีการร้องไห้ค่ำควรขนาดนี้ในอียิปต์ครับ 죄에 대한 대가를 받는 것이 얼마나 무서운지를 성경은 얘기하고 있습니다. ในพระคัมภีร์ได้พูดว่าการที่เราต้องได้รับค่าของความบาปเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนครับ 근데 사람들은 죄를 이제 져놓고도 แต่ผู้คนครับต่อให้ทำความบาป 심판이 없다고 생각을 하는 사람들이 너무 많은 거예요. ก็คิดครับว่ามันไม่ได้มีการพิพากษามีคนมากมายที่คิดแบบนี้ 진짜 내가 지옥에 가겠나? อย่างฉันจะไปนรกจริงๆเหรอ 지옥이 있는 거야? นรกมีจริงๆเหรอ 그래 이렇게 쉽게 사람들이 생각을 하니까 ผู้คนครับคิดง่ายๆแบบนี้ 복음을 들어도요 별로 감사한 마음도 없는 거예요. ต่อให้ได้ฟังข่าวประเสริฐครับก็ไม่ค่อยมีใจที่รู้สึกขอบคุณ 이게 그냥 한 3,500년 전에 있었던 옛날 얘기로만 듣지 ฟังเพียงแค่ว่าอ๋อนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสักประมาณ 3,500 ปีก่อนหน้านี้ 하나님이 이런 성경을 기록해가지고 พ
พระเจ้าได้บันทึกลงไปในพระคัมภีร์อย่างนี้ครับ 우리에게 이 하나님의 심판이 있다는 것을 지금 가르쳐주고 있는 건데 พระเจ้ากำลังบอกกับพวกเราว่าจะมีการพิพากษาของพระเจ้าแบบนี้เกิดขึ้น 사람들은 이런 말씀을 깊이 생각을 하지 않는 거죠. แต่ผู้คนไม่ค่อยคิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับพระคำนี้ครับ 저는 이제 제가 이번 주에 이 말씀을 링컨 학생들한테 이렇게 전하면서 อาทิตย์นี้ครับผมได้สอนพระคำนี้กับนักเรียนลิงคอล์นไป 만약에 내가 죄사함을 받지 못했다면 ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้รับการชำระบาป 다시 얘기하면 내가 죄를 가지고 살다가 ถ้าเกิดว่าฉันยังมีความบาปแล้วใช้ชีวิต 어느 날 내가 하나님 앞에 쓴다면 และถ้าวันหนึ่งฉันไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 하나님이 나를 심판하실 텐데 พระเจ้าก็จะตัดสินพิพากษาฉัน 나를 향해서 칼을 들고 ก็คงจะถือดาบมาหา 막 내 목을 치려고 할 때 แล้วตอนที่กำลังจะฟันคอของฉัน 아마 나는 칼을 보는 순간 ตอนที่เห็นดาบนั้น 막 기절해 죽었을 것 같아요. ก็อาจจะเป็นลมแล้วก็ตายไปเลย 아직 뭐 목이 날아가지도 않았는데 ยังไม่โดนตัดคอเลย 상상만 해봐요. แค่ลองจินตนาการดูนะครับ 여러분 아들이 목이 잘려서 죽는 것을 여러분이 본다면 ถ้าเกิดว่าทุกท่านเห็นตอนที่ลูกชายถูกฟันคอขาดตาย 그 모습을 본 사람이 있다면 แล้วถ้ามีใครที่เห็นภาพนี้ 앞으로 살아간다 해도 ต่อให้จะมีชีวิตอยู่ต่อไป 그것만 생각해내가지고 ก็คงจะนึกถึงแต่ภาพนี้ 미쳐버릴 거 아니겠습니까? ก็อาจจะเป็นบ้าไปเลยก็ได้ครับ 내 앞에서 우리 아들이 목이 그렇게 잘려서 죽는다 해봐요. ถ้าเกิดว่าลูกชายของฉันเนี่ยถูกฟันคอขาดตายแบบนี้ 아니 조금 전에 제가 이 합창단에 프라쿤이 올라왔더라고. อย่างเมื่อกี้ก็มีพระคุณมากับทีมประสานเสียงขึ้นมาด้วยกัน 야 이렇게 잘생겼더라고. ว่าหล่อมากเลยครับวันนี้ 근데 삐약 장로님 장자 프라쿤이 แล้วถ้าเกิดว่าเป็นลูกของผู้ปกครองเปียกที่เป็นลูกชายคนโต 가족들 앞에 다 앞에서 แล้วก็อยู่ต่อหน้าคนทั้งครอบครัว 그렇게 목이 잘려서 죽는다 해봐요. แล้วก็ถูกฟันคอขาดตายแบบนี้ 느띠마 집사님 살겠어요? จิบสนิมหรือติมาจะยังมีชีวิตต่อได้เหรอครับ 삐약 장로님 앞으로 살겠어요? หรือว่าผู้ปกครองเปียกจะใช้ชีวิตต่อได้เหรอครับ 삐약 장로님 어머니 살겠어요? หรือว่าคุณแม่ของผู้ปกครองเปียกจะอยู่ได้เหรอครับ 그 모습만 생각하면 แค่คิดถึงภาพนั้นครับ 미쳐버릴 것 같아가지고 ก็น่าจะเป็นบ้าไปเลย 밥이 넘어갑니까? จะกินข้าวลงเหรอครับ 그 소리가 하늘에 꽉 찼는 거예요. เสียงนี้ก็ดังเต็มขึ้นไปถึงท้องฟ้าครับ 진짜 이 죄라는 것은 무서운 거고 ความบาปเนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัว 하나님이 이렇게 심판을 하는 건데 พระเจ้าจะพิพากษาแบบนี้ 이런 모습을 사람들이 한 번도 안 보니까 แต่ผู้คนครับไม่เคยเห็นภาพนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว 야 너 계속 가늠만 하고 살면 너 에이즈 걸린다. ถ้าเธอล่วงประเวณีอย่างเดียวแบบนี้นะอีกหน่อยเธอจะเป็นเอดส์ 에이 무슨 내가 에이즈 걸리겠습니까? อย่างฉันจะเป็นเอดส์อะไร 그거 우습게 생각하는 거예요. ก็คือคิดอย่างง่ายๆครับเหมือนเป็นเรื่องตลก 하나님이 이렇게 심판한다고 성경을 기록해 놓았는데 ในพระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้แล้วครับว่าพระเจ้าจะพิพากษาแบบนี้ 우리는 생각을 믿기 때문에 แต่เป็นเพราะว่าเราเชื่อความคิด 하나님의 말씀은 버리고 ก็จะทิ้งพระคำของพระเจ้า 하나님의 말씀은 쓰레기처럼 가치 없이 그냥 버려버리고 แล้วก็จะทิ้งพระคำของพระเจ้าไปเหมือนไม่มีคุณค่าเป็นเหมือนกับขยะ 우리는 우리 생각들을 믿고 세상을 삽니다. เชื่อเพียงแค่ความคิดของเราในการใช้ชีวิตครับ 무슨 그런 심판이 있겠나? จะมีการพิพากษาอะไรแบบนี้ 에이 หรอ 괜찮아. ไม่เป็นอะไรหรอก 사람들은 자기 생각만 믿고 세상을 살기 때문에 คนมากมายครับเชื่อเพียงแค่ความคิดของตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตมา 마음이 무척 강팍해요. ใจก็แข็งกระด้างมาก 왜 지금 이런 일을 당합니까? ๆทำไมถึงได้เจอเรื่องแบบนี้ครับ 바로가 9가지 재앙을 만나면서도 이스라엘 백성들을 보내지 않았어요. เพราะว่าฟาโรห์ครับถึงแม้ว่าจะเจอภัยพิบัติมา9ประการแล้วก็ยังไม่ปล่อยชาวอิสราเอลออกไป 9가지 재앙이 있었을 때 하나님께 돌아와서 하나님의 말씀을 믿었다면 ถ้าเกิดว่าเจอภัยพิบัติทั้ง9ประการแล้วก็กลับมาหาพระเจ้า 애굽에 있는
장자들이 안 죽을 수도 있었는 거예요. บุตรหัวปีของแผ่นดินอียิปต์ก็อาจจะไม่ต้องตายครับ 왜 죽었습니까? แต่ทำไมถึงตายครับ 하나님의 말씀을 무시한 결과예요. คือผลของการที่ดูหมิ่นดูถูกพระคำของพระ 우리가 เจ้า 하나님의 말씀을 버리고 เราทิ้งพระคำของพระเจ้า 내 생각대로 살으면 แล้วใช้ชีวิตตามความคิดของเรา 이런 심판이 있다는 것을 성경은 얘기하는 겁니다. พระคัมภีร์ได้บอกว่าจะมีการพิพากษาแบบนี้ครับ 근데 사람들은 이 말씀을 우습게 생각하고 그냥 뭐 거짓말처럼 생각하고 그냥 쓰레기처럼 버리고 있는 인간들의 마음이 있습니다. แต่ว่ามนุษย์เรามีจิตใจที่ดูถูกแล้วก็ดูหมิ่นพระคำพวกนี้ง่ายๆ คิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆครับแล้วก็ทิ้งไปเหมือนเป็นขยะ 그러나 진짜 제가 이 말씀을 다시 한번 보면서 야, 내가 이 교회를 만나지 않았다면 ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยไม่ได้เจอกับโบสถ์แห่งนี้ 나도 이렇게 죽어야 되고 ฉันก็คงจะต้องตายแบบนี้ 우리 아들도 이렇게 죽어야 되고 ลูกชายก็คงจะตายแบบนี้ 우리 손자도 이렇게 죽어야 되는 거라. หลานก็คงจะต้องตายแบบนี้ 이렇게 죽어가는 모습을 진짜 봤다면 ถ้าเกิดว่าเห็นภาพที่กำลังจะตายไปแบบนี้ 잠이 오겠습니까? จะนอนหลับไหมครับ 뭐 일을 할 수 จะ 있겠습니까? สามารถทำงานได้ไหมค 밥을 รับ 먹을 수 있겠습니까? หรือว่ากินข้าวได้ไหมครับ 이 성경에서는 지금 바로가 많은 재앙을 만나지만 강팍한 결과 ในพระคัมภีร์ครับนี่คือผลลัพธ์ของการที่ต่อถึงแม้ว่าฟาโรห์จะเจอกับภัยพิบัติมากมาย แต่ก็ยังจะแข็งกระด้าง 그러면서 10번째 재앙이 왔던 거예요. ทำให้ภัยพิบัติอย่างที่ 10 ได้มาครับ 우리도 하나님이 많은 기회를 줍니다. พระเจ้าเองก็ให้โอกาสกับเรามากมาย 복음을 듣고 예수님을 믿을 수 있는 많은 조건을 주지만 ให้เงื่อนไขมากมายที่เราจะสามารถฟังข่าวประเสริฐได้เชื่อพระเยซูครับ 많은 기회를 줍니다. ให้โอกาสมากมาย 근데 그런 기회를 다 그냥 무시하고 해버리고 내 욕망대로 내 생각대로 사는 거죠. แต่พวกเราก็ดูถูกโอกาสเหล่านั้นครับแล้วก็ใช้ชีวิตตามความโลภของเรา 자, 이스라엘 애굽의 집들이 이렇게 장자들이 죽어가 가지고 ในบ้านที่แผ่นดินอียิปต์ครับพวกลูกบุตรหัวปีก็ตายไปทั้งหมด 근데 어떤 한 사람은 이 하나님이 이런 심판이 오기 전에 하나님이 그런 말씀을 먼저 했어요. แต่ว่าอย่างบางคนครับก่อนที่จะมีภัยพิบัติแบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยพระเจ้าได้บอกเอาไว้ครับ 이스라엘 백성들에게 이런 말을 했습니다. ได้บอกกับชาวอิสราเอลเอาไว้แบบนี้ครับ 너희들은 양을 잡아가지고 그 피를 네 집 인방 솔주에 발라라. ให้จับแกะมาครับแล้วก็เอาเลือดของแกะเนี่ยมาทาที่วงกบประตูบ้านของเจ้า 그리고 너희 식구들은 너희 집 안에 있어. แล้วก็ทุกคนในบ้านเนี่ยให้อยู่เพียงแค่ในบ้านเท่านั้น 그러면 네 가족은 재앙이 지나갈 거야. แล้วภัยพิบัติจะข้ามผ่านบ้านครอบครัวเธอไป 다른 집들은 다 장자가 죽는데 บ้านอื่นเนี่ยลูกชายคนโตก็ตายหมดเลยครับ 그 피가 있으면 แต่ถ้าเกิดว่ามีโลหิตนั้นมี 그 เลือดนั้น 재앙이 네 집에는 넘어갈 거야. ภัยพิบัตินั้นจะข้ามบ้านของเจ้าไป 진짜예요? จริงเหรอครับ 그래. ใช่ 그래서 진짜 하나님이 말씀한 대로 แล้วก็เป็นไปตามที่พระเจ้าได้ 양을 ตรัสไว้ 잡아가지고 เขาก็จับแกะมาครับ 피를 자기 집에 발랐는 거예요. แล้วก็เอาเลือดไปทาบ้านของตัวเอง 발라놓고 가족들이 지금 집 안에 있는데 แล้วครอบครัวทั้งหมดก็เข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกัน 옆집에 사람들이 그렇게 죽는 소리 그 울음소리가 들리는 거예요. แล้วเขาก็ได้ยินเสียงว่ามีบ้านข้างๆเนี่ยมีคนตายแล้วได้ยินเสียงร้องไห้ค่ำครวญครับ 피를 바르고 안에 들어가 있던 사람들이 สำหรับคนที่ทาเลือดแล้วเข้าไปอยู่ในบ้าน 아마 이런 의심을 할 수 있는 사람도 있어요. อาจจะมีคนที่มีความสงสัยแบบนี้ก็ได้ครับ 양의 피를 발랐다고 해서 우리 집에는 재앙이 안 오겠나? แค่เราเอาเลือดแกะมาทาแล้วบ้านเราจะไม่มีภัยพิบัติจริงๆหรอ 내가 어제 간음했는데 เมื่อวานฉันก็ล่วงประเวณี 그 죄를 하나님이 보시고 ความบาปนั้นพระเจ้าก็ทรงเห็น 나를 죽일 거 아닌가? แล้วก็ฆ่าฉัน 아니면 우리 아들을 죽일 거 아닌가? หรือจะมาฆ่าลูกชายฉันหรือเปล่า
너무 두려운 거예요. ก็รู้สึกหวาดกลัวครับ 불불불불 떨면서 แล้วก็ตัวสั่นไปทั้งหมด 막 자기 집이 가까우는데 เพราะว่ามันค่อยๆ ใกล้บ้านตัวเอง 이 เข้ามา 천사가 자기 집 가까이 오는 만큼 ตอนที่ทูตสวรรค์เข้าใกล้บ้านตัวเองมาเรื่อย 두려움이 너무 컸어요. ๆ ความกลัวนั้นก็ใหญ่โตมากครับ 야, 진짜 내가 이렇게 죄를 많이 짓고 살았는데 ฉันเนี่ยใช้ชีวิตทำบาปมากมายแบบนี้ 피를 발랐다고 재앙이 넘어가겠나? แค่เอาเลือดมาทาเนี่ยภัยพิบัติจะข้ามไปจริงๆหรอ 의심이 많고 두려움이 많은 거예요. มีแต่ความสงสัยแล้วก็มีแต่ความกลัวครับ 근데 아니, 지 천사가 우리 집을 지나가 버린 거예요. แต่ว่าทูตสวรรค์นั้นก็ข้ามบ้านของเขาไปเดินผ่านไปครับ 얼마나 안도의 한숨 쉬었겠습니까? แล้วเขาจะถอนหายใจออกมาอย่างสบายใจแค่ไหนครับ 그리고 얼마나 기뻤겠습니까? แล้วก็จะยินดีขนาดไหนครับ 아, 베트남이 한국을 이긴 것만큼 뭐 그거하고 비교할 수 있겠습니까? จะเปรียบเทียบกับการที่ประเทศเวียดนามชนะเกาหลีได้หรอครับ 그거하고 비교할 수 없을 만큼 คือไม่สามารถจะเปรียบเทียบได้เลย 너무 기뻤는 거예요. ก็จะยินดีมาก 야, 피에게는 이런 능력이 있었어? ๆ ในเลือดนี่มันมีพลังแบบ 아니 นี้อยู่ด้ว 그건 ยเหรอ 양의 피였잖아. เป็นแค่เลือดของแกะ 아니 양의 피가 이런 능력이 있는 거야? เลือดของแกะนี่มีความสามารถขนาดนี้เลยเหรอ 처음에는 양의 피에게 그런 능력이 있는 줄을 잘 몰랐는데 ตอนแรกไม่รู้ว่ามีฤทธิ์อำนาจแบบนี้อยู่ในเลือดของแกะ 그래서 두려움 속에 빠져 있었는데 ก็เลยจมอยู่ในความกลัวครับ 아니 자기 집에는 재앙이 넘어가는 거예요. แต่เมื่อภัยพิบัติได้ข้ามผ่านบ้านของเขาไป 너무 기뻤습니다. ก็จะยินดีมาก 조금 전에 얘기했죠. ๆ ก่อนหน้านี้ผมก็พูด 베트남하고 한국하고 ตอนที่เวียดนามแข่งกับเกาหลี 이제 2대2로 비겼는데 ว่าตอนแรกเนี่ยเสมอ2-2 이제 페널티 5명 나와가지고 5명이 다 찼는데 แล้วก็พอมีการยิงลูกโทษ5คนออกมาครับ 다 5명 다 넣었어요. แล้วก็ทั้ง5คนของทั้ง2ฝ่ายเนี่ยก็ยิงเข้าทั้งหมด 6명도 다 넣었어요. ตอน6คนก็ยิงเข้าทั้งหมด 7명째 คนที่ 한국이 못 넣고 7เกาหลีนะยิงไม่เข้า 베트남이 넣었어요. แต่เป็นคนเวียดนามที่ยิงเข้า 그때 막 사람들이 막 난리예요, 난리. แล้วตอนนั้นผู้คนก็เกิดมันวุ่นวายยิ่งใหญ่โตไปหมดเลยครับ 그 기쁨하고 ความยินดีตอนนั้น 우리 집에 재앙이 넘어갔을 때 กับตอนที่ภัยพิบัติได้ข้ามบ้านเราไป 조마조마요. 진짜 우리 집에는 재앙이 올까 안 올까? 천사가 와서 우리 아들을 목을 자를까 안 자를까? อย่างตอนที่หวาดกลัวครับใจมันตุ้มๆต่อมๆว่าทูตสวรรค์จะเข้ามาตัดคอลูกของฉันไหม 불안했는데 อยู่ในความหวาดระแวงหวาดกลัวครับ 재앙이 넘어갔어요. แต่ตอนนั้นเองที่ภัยพิบัติข้ามไป 그때 기쁨은 ความยินดีมีความสุขในตอนนั้น 베트남이 한국을 이긴 기쁨하고 비교할 수 없는 겁니다. ไม่สามารถจะเปรียบเทียบกับความยินดีตอนที่เวียดนามชนะประเทศเกาหลีได้เลยครับ 근데 제가 오늘 물어보고 싶은 것은 สิ่งที่ผมอยากจะถามในวันนี้ก็คือ 여러분 구원받았을 때 ตอนที่ทุกท่านได้รับการชำระบาป 그런 기쁨이 있습니까? มีความยินดีแบบนี้บ้างไหมครับ 그런 감사가 있습니까? มีคำขอบคุณแบบนี้บ้างไหมครับ 내가 구원을 받은 것이 얼마나 놀라운 것을 믿습니까? ได้เชื่อไหมครับว่าการที่เราได้รับการชำระบาปเนี่ยเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แค่ไหน 아니 베트남이 한국을 한 번도 못 이기다가 ตอนที่เวียดนามเนี่ยยังไม่เคยชนะฟุตบอลเกาหลีเลยสักครั้ง 한 번 이겼다고 แล้วก็เอาชนะได้ 그렇게 난리가 났어요 지금. ทำให้ประเทศของเขามีการดีใจใหญ่โตมีเรื่องใหญ่แบบนี้ 태국도 얼마 전에 한국하고 비겼다고 해가지고 태국이 한 번 난리가 났는데 ยังมีครั้งหนึ่งที่พอเราเสมอเกาหลีแล้วตอนนั้นประเทศไทยก็ยินดีกันมาก 만약에 태국도 막 한국 이기면 난리 날 거예요. ๆ แล้วถ้าเกิดว่าประเทศไทยเอาชนะเกาหลีในตอนนั้นเนี่ยก็คงจะมีเรื่องใหญ่ทุกคนยินดีกันใหญ่โต 아니 ครับ 축구 해가지고 한 번 이긴 거하고 การที่ชนะฟุตบอล 내가 구원을 받은 거하고 กับการที่เราได้รับความรอดนี้ 비교될 수 있는 겁니까? เป็นสิ่งที่สามารถเปรียบเทียบได้เหรอครับ 비교될 수 없는 거예요. ไม่สามารถจะเปรียบเทียบได้เลย 근데 우리는 축구 이긴 기쁨만큼도 우리에게는 없는 거예요. แต่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้มีความยินดีแม้กระทั่งเท่ากับการที่เราชนะฟุตบอลด้วยซ้ำ 감사도 없는 거예요. ไม่มีคำขอบคุณ 많은 사람들이
죄에 대한 심판이 얼마나 큰지도 잘 모르고요. เพราะว่าคนมากมายครับไม่รู้ว่าการพิพากษาในความบาปเนี่ยมันใหญ่โตแค่ไหน 내가 구원을 받는 것이 얼마나 기쁜 것인지도 다 모르고요. ไม่รู้ด้วยว่าการที่เราได้รับการชำระบาปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตแค่ไหน 자기한테 뭐 안 해준 거 การที่ไม่ทำอะไรให้ตัวเองหน่อย 얼마 전에 주한이가 연락이 왔어요. ก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานครับก็ชวนก็ติดต่อมา 우리 이제 손자 있는데 ก็เป็นหลานชายผมครับ 4살 먹은. แล้วตอนนี้อายุ4 ขวบแล้ว 그리고 이제 큰 손자는 주호가 8살이 먹은 나. เรื่องจูโฮเนี่ยลูกหลานคนโตเนี่ยน่าจะสักประมาณ8 ขวบ 생일날이었대요. เป็นวันเกิดเขาครับ 주호 생일날이었대. เป็นวันเกิดจูโฮ 그래서 아빠가 주호 생일만 선물 사준 거라. แล้วแม่เนี่ยก็ซื้อของขวัญให้กับจูโฮ 그날 주한이가 펑펑 울었어요. แล้ววันนั้นจูอันก็ร้องไห้หนักมาก 왜 나는 생일 선물 안 주는 แล้ว 거야? ทำไมไม่ให้ของขวัญวันเกิดฉันบ้าง 니는 생일 아니잖아 아직. ก็บอกก็มันไม่ใช่วันเกิดเธอ 생일날 사줄게. เดี๋ยวซื้อให้ตอนวันเกิดนะ 그 할머니한테 연락을. แล้วก็เลยติดต่อมาที่คุณ 할머니 ติดต่อมาที่ 내 คุณย่าครับ 생일날 선물 사줄 거예요. คุณย่าจะซื้อของขวัญวันเกิดให้ฉันใช่ไหม 아니 애가 자기 생일 선물 안 사준다고 ก็คือเด็กก็คือแค่อยากจะบอกว่าไม่ได้ซื้อของขวัญวันเกิดให้ตัวเอง 펑펑 울고 แล้วก็ร้องไห้ 또 생일 선물 사달라고 벌써 약속하고 แล้วก็มาขอสัญญาว่าจะต้องซื้อของขวัญวันเกิดให้ 생일 선물 하나도 생일날도 이렇게 기억하는데 จดจำวันเกิดกันแบบนี้ครับ 우리는 구원받은 날 แต่วันที่เราได้รับการชำระบาป 기억합니까? จำได้ไหมครับ 감사합니까? ขอบคุณไหมครับ 사람들이 진짜 세월이 지나가면서 ผู้คนครับเมื่อเวลาผ่านไป 구원이라는 말 자체도 별로 뭐 구원 받고 싶은 마음도 없고 การได้รับการชำระบาปครับแค่คำนี้ก็ไม่ได้สนใจหรือว่าก็ไม่ได้มีใจอยากจะได้รับการชำระบาป 받았다 해도 ต่อให้ได้รับแล้ว 또 그렇게 감사한 마음도 별로 없는 거예요. แล้วก็ไม่ได้มีใจที่รู้สึกขอบคุณอะไรเท่าไหร่ 야, 많은 사람들이 왜 그렇게 흘러가겠습니까? คนมากมายครับทำไมมันถึงไหลไปในทางนี้ 육체에 대한 관심만 있지 สนใจเพียงสิ่งที่เป็นเนื้อหนัง 영혼에 대한 관심은 하나도 없어지는 거예요. ไม่ได้สนใจในจิตวิญญาณเลยครับ 사람이 뭐가 되어간다는 겁니까? ผู้คนเนี่ยกลายเป็นอะไรไปครับ 짐승이 되어간다는 거죠. กำลังกลายเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉาน 많은 사람들이 육체만을 생각하고 살기 때문에 คนมากมายครับคิดถึงเพียงแค่เนื้อหนังแล้วก็ใช้ชีวิต 내 죄에 대한 심판이 얼마나 무서운 거고 การพิพากษาความบาปของฉันมันน่ากลัวขนาดไหน 내가 구원을 받았다는 게 얼마나 기쁜 것이고 การที่ฉันได้รับการชำระบาปเป็นเรื่องที่น่ายินดีแค่ไหน 그걸 다 잊어버리고 산다는 거예요. ผู้คนก็คือจะหลงลืมสิ่งนี้ไปทั้งหมดค 그래서 รับ 하나님이 우리 인간들을 보면서 ทำให้เมื่อพระเจ้ามองลงมาที่มนุษย์เรา 진짜 걱정스러운 게 바로 그런 거죠. ทำให้พระเจ้าก็กังวลครับ 이스라엘 백성들도 막 애굽에서 나왔을 때 ชาวอิสราเอลเองก็เช่นกันครับตอนที่ออกจากอียิปต์ 얼마나 기뻤겠습니까? ตอนนั้นจะยินดีแค่ไหน 또 ครับ 자기가 재앙을 받아야 되는데 자기에게 재앙이 넘어갔을 때 แล้วตอนที่จริง ๆ แล้วตัวเองจะต้องได้รับภัยพิบัติแต่ภัยพิบัตินั้นได้ข้ามผ่านไป 얼마나 감사했겠습니까? ตอนนั้นจะขอบคุณขนาดไหนครับ 근데 제가 오늘 아침에 다시 이제 성경을 쭉 읽으면서 แต่เมื่อเช้าครับผมได้อ่านพระคัมภีร์อีกครั้งหนึ่ง 이런 말씀이 있었어요. มีพระคัมภีร์แบบนี้ครับ 신명기 11장을 보겠습니다. ในเฉลยธรรมบัญญัตินะครับ 신명기 11장 ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 16절을 ข้อที่ 16, 17절 읽겠습니다. 16 ในข้อที่ 16 และ 17 นะครับ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 11 ข้อที่ 16 และ 17 จงระวังตัวอย่าให้จิตใจของท่านทั้งหลายลุ่มหลงและหันเหไปปฏิบัตินมัสการพระอื่น และพระเจ้าจึงทรงกริ้วต่อท่าน ปิดฟ้าสวรรค์ไม่ให้ฝนตกและแผ่นดินก็ไม่งอกพืชผล และท่านทั้งหลายจะพินาศจากแผ่นดินดี ซึ่งพระเจ้าประทานแก่ท่านนั้นเสียอย่างรวดเร็ว 자, 여기 뭐라고 했냐면 ในนี้ได้อธิบายไว้ว่าอย่างไรครับ 하나님이 두렵대요. พระเจ้าได้หวาดกลัวครับ 그게 무슨 말이냐면 หมายความว่าอย่างไรครับ 너희들 마음이 미혹이 돼가지고 다른 신을 섬긴다는 거죠. การที่จิตใจของพวกเจ้าได้ลุ่มหลงและหันเหไปปฏิบัติ
พระอื่น 이게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไงครับ 이스라엘 백성들 애굽에서 나온 거 진짜 놀라운 거고 การที่ชาวอิสราเอลออกมาจากอียิปต์เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรร 그건 ย์ 진짜 기쁜 거고 เป็นเรื่องที่ยินดีมาก 근데 이걸 잊어버릴까 봐 ๆ แต่กลัวว่าจะลืม 두려웠다는 거예요. แล้วก็เลยก็หวาดกลัวสิ่งนี้ครับ 잊어버리고 다른 신을 섬긴다는 건 뭡니까? การที่หลงลืมแล้วไปปฏิบัติพระอื่นหมายความว่ายังไง 우리 ครับ 인간들이 어떤 마음이 있습니까? มนุษย์เรามีจิตใจแบบไหนครับ 구원을 받을 때는 ตอนที่ได้รับการชำระ 좀 บาป 감사한 마음 있다가 มีใจที่ขอบคุณ 그걸 다 잊어버리는 거라. แล้วก็ลืมไปทั้งหมด 에이 구원 진짜 구원 받을 때는 감사한 마음이 좀 있다가 พอได้รับการชำระบาปก็มีใจที่ขอบคุณ 이 사회에 살다가 보면 แต่พอใช้ชีวิตบนโลกนี้ไปเรื่อย 뭐가 더 중요해요? ๆ อะไรที่สำคัญกว่าค 직장이 รับ 더 중요하고 งานสำคัญกว่า 돈이 더 중요하고 แล้วก็เงินสำคัญกว่า 그러다 보니까 에이 구원 받아가지고 뭐 구원 받았다고 하는데 하나님이 날 도와주는 것 같나? การที่ฉันบอกว่าฉันได้รับการชำระบาปแล้วพระเจ้าจะช่วยฉันเหรอ 에이, 직장도 쫓겨나고 งานก็โดนไล่ออก 먹을 것도 없고 ไม่มีอะไรกิน 그럼 어떻습니까? แล้วเป็นยังไงครับ 에이 구원이고 나발이고 뭐 교회고 나발이고 필요 없어 ถ้าอย่างนั้นจะชำระบาปไม่ชำระบาปจะโบสถ์อะไรไม่สนแล้วไม่จำเป็น 먹고 살아야 돼 ฉันจะต้องมีต้องหากิน 돈 벌어야 돼 ต้องหาเงิน 아니 교회를 나오던 사람들이 คนที่มาที่โบส 어느 ถ์ 날 ครั 시험 บ 들어가지고 วันหนึ่งก็ถูกทดลอง 교회를 그냥 쓰레기처럼 그냥 버리는 것처럼 그냥 버리고 แล้วก็ทิ้งโบสถ์ไปเหมือนกับเป็นขยะ 자기 먹고 살 길을 위해서 가는 거예요. แล้วก็ไปเพื่อจะให้ตัวเองมีกินมีใช้ครับ 그게 다른 신을 섬기는 거죠. นั่นคือการปฏิบัติพระอื่น 나를 섬기고 싶지? อยากจะปฏิบัติ 내 ตัวฉัน 육체를 위해서 시간을 쓰고 싶지? อยากจะใช้เวลาเพื่อเนื้อหนังของตัวเอง 돈을 나를 위해서 쓰고 싶지? อยากจะใช้เงินเพื่อตัวเอง 복음을 위해서 쓰기 싫은 거예요. ไม่อยากจะใช้เงินเพื่อข่าวประเสริฐ 뭐 하나님을 왜 내 돈 뺏어가는 거예요? ทำไมพระเจ้าเอาเงินฉันไป 내 시간 왜 뺏어가는 거예요? ทำไมเอาเวลาฉันไป 뭐 이 복음의 일을 한다는 거 귀찮은 거예요. คือขี้เกียจไม่อยากที่จะทำงานของข่าวประเสริฐ 왜 ครับ 내가 뭐 매일 와서 말씀드려야 되나? ทำไมฉันต้องมาฟังพระคำทุกวัน 뭐 일요일만 오면 안 되나? มาแค่วันอาทิตย์ไม่พอหรอ 그렇게 해서 이제 매일 오다가 일요일만 오고 수요일만 오다가 ตอนแรกก็มาแค่วันพุธวันอาทิตย์ 나중에는 이제 일요일만 오다가 แล้วหลังจากนั้นมาแค่วันอาทิตย์ 나중에는 이제 일요일도 안 오고 หลังจากนั้นก็ไม่มาแล้ววันอาทิตย์ 이제 교회 오는 게 시간을 빼앗기는 것 같아요. ก็จะรู้สึกเหมือนกับการที่เรามาที่โบสถ์เนี่ยเป็นการที่เราถูกแย่งเวลาไป 그러면서 이제 교회를 떠나는 경우도 있습니다. แล้วก็มีตอนที่เขาจากโบสถ์นี้ไปครับ 물론 여러 가지 이런저런 이유가 또 있겠지만 แน่นอนว่าอาจจะมีเหตุผลอื่นๆด้วยครับ 제일 중요한 것은 แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ 구원에 대한 감사가 없습니다. ไม่มีคำขอบคุณในความรอดของตัวเองครับ 구원에 대한 뭐 확신도 없습니다. ไม่มีความมั่นใจในความรอดของตัว 그런 เอง 것들이 다 희미해져 가면서 그냥 육체만을 위해서 또 다시 옛날 세상 사람들처럼 애굽 사람들처럼 그냥 세상을 살아가는 것입니다. ทำให้สิ่งเหล่านี้ครับมันก็ไม่ได้มีพละกำลังต่อไป แล้วก็ใช้ชีวิตเพื่อเนื้อหนังของตัวเองเหมือนกับคนทางโลกนี้ 하나님이 약속했습니다. พระเจ้าได้สัญญาครับ 그래 하나님 애굽에서 나왔다 해도 ต่อให้เธอออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ 광야길을 거는 동안 ระหว่างที่เดินอยู่ในถิ่นทุรกันดาร 어려움이 있어. จะมีความยากลำบาก 그래 너희들이 심은 곡식에 하나님이 비를 내려줄 거야. แล้วพระเจ้าเนี่ยก็จะอาหารของพวกเธอเนี่ยพระเจ้าก็จะให้มาจากฟ้า 아니 그게 아니고 너희들이 밭에 씨를 뿌리면 하나님이 비를 내려줘 가지고 그 곡식이 자라가지고 열매를 맺을 거야. แล้วถ้าเกิดว่าเธอได้ปลูกพืชผลอะไรก็แล้วแต่พระเจ้าก็จะให้ฝนตกลงมาจากฟ้าเพื่อให้พืชผลนั้นมันเติบโต 근데 곡식을 심어놓고 แต่พอปลูกพืชผลลงไปครับ 비가 안 오면 แล้วพอเมื่อฝนไม่ตก 어떤 생각합니까? จะคิดยังไงครับ 하나님이 날 사랑 안 하는데 พระเจ้าไม่รักฉัน 비 내려주겠나? พระเจ้าจะให้ฝนตกไหม 한 열흘만 안 와봐요. ถ้าเกิดฝนไม่ตกสัก10 วันครับ 의심해요. ก็เริ่มสงสัยแล้ว 한 달 안 와봐요. ถ้าเกิดฝนไม่ตกสัก1 เดือน 하나님을 버려요. ก็คงจะทิ้งพระเจ้า 1년 안 와봐요. แล้วถ้าเกิดว่าฝนไม่ตก1 ปี 자기가 하나님이 되어서 그냥 세상을 살아가는 แล้วตัวเองก็จะกลายเป็นพระเจ้าเองแล้วก็ใช้ชีวิตไปแบบนั้น 진짜 하나님이 나를 복 주시겠나? พระเจ้าจะให้พระพรกับฉันจริงๆหรอ 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ
조금만 어려움이 있으면 ถ้าเกิดว่ามีความยากลำบากอะไร 우리는 그 하나님을 다 잊어버리고 เราก็จะลืมพระเจ้าไปทั้งหมด 그 구원받은 거에 대한 감사도 다 잊어버리고 แล้วก็จะลืมคำขอบคุณเกี่ยวกับการชำระบาปของเรา 그냥 세상의 사람들처럼 똑같이 살아간다는 겁니다. แล้วก็จะใช้ชีวิตเหมือนคนทางโลกครับ 하나님은 그게 두려워가지고 พระเจ้ารู้สึกกลัวสิ่งนี้ 이스라엘 백성들한테 절기를 지키라고 그랬어요. ก็เลยได้บอกกับประชากรชาวอิสราเอลครับให้มีเทศกาลเหล่านี้รักษาเทศกาลเหล่านี้ 이스라엘 백성들에게 큰 절기 세 가지 절기가 있는데 สำหรับชาวอิสราเอลครับมีเทศกาลสำคัญอยู่3เทศกาล 자 오늘 읽었던 이 무교절 6월절 같은 첫 1월달 첫 해 시작되는 달에 이제 생기는 절기가 있습니다. ก็จะมีเทศกาลที่เราอ่านในวันนี้ครับจะเป็นเทศกาลขนมปังไร้เชื้อหรือว่าการจะเป็นเทศกาลที่เริ่มต้นตอนที่เริ่มต้นปี 그리고 6월절이라는 것 그게 이제 6월절이 재앙에서 넘어간 절기예요. แล้วก็มีเป็นเทศกาลพิธีปัสกาก็คือเป็นการที่เทศกาลที่ข้ามผ่านภัยพิบัตินี้มา 그러면서 이스라엘 백성들이 애굽에서 나온 걸 기념하는 날이에요. คือเป็นวันที่พวกเขาระลึกถึงการที่พวกเขาออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ 이스라엘 백성들이 애굽에 나와서 พวกเขาออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ 가나안 땅에 살면 แล้วใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินคานาอัน 거기서 이제 곡식을 심고 나무도 심고 이렇게 살았겠죠. แล้วเขาก็คงจะใช้ชีวิตในการปลูกพืชพันธุ์ต่าง 그러면 뭐 한 6개월이 지나면 곡식들이 열매를 맺겠죠. ๆแล้วเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ6เดือนเนี่ยก็จะเมื่อมีพืชผลเกิดขึ้นออกดอกออกผลครับ 그것을 뭐 지금 사람들은 추수감사절이라고 말하기도 하는데 อย่างถ้าเป็นคนปัจจุบันครับมันก็จะเป็นเหมือนเทศกาลที่เขาเรียกว่าเป็นThanksgiving ครับ 그 추수를 했던 것을 하나님께 드리는 거예요. ก็คือจะเป็นช่วงที่พวกเขาเนี่ยเก็บเกี่ยวผลเหล่านี้แล้วก็มอบคืนให้กับพระเจ้า 그것은 7주를 드리라고 그랬어요. ก็จะเป็นทั้งหมด7สัปดาห์นะครับ 왜냐하면 7주 동안 그 이제 그 곡식을 거두는 기간이니까 เพราะว่าตลอด7สัปดาห์เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยว 그때 하나님이 열매를 주신 거에 대한 감사한 마음으로 열매를 하나님께 드리는 거죠. ก็คือจะเป็นคำขอบคุณที่ว่าพระเจ้าให้เกิดผลผลิตเหล่านี้แล้วก็ถวายให้กับพระเจ้า 그게 이제 두 번째 절기고요. อันนี้เป็นเทศกาลที่2ครับ 세 번째 절기는 เทศกาลที่3 이스라엘 백성들이 40년 광야 생활한 것을 기념하는 거예요. ก็จะมีเป็นเทศกาลที่เขาระลึกถึงตอนที่ประชากรชาวอิสราเอลเนี่ยอาศัยอยู่ในแผ่นดินทุรกันดารเนี่ยเป็นเวลา40ปี 그래서 이제 텐트를 치고 광야에서 사는 것처럼 이스라엘 백성들이 사는 거예요. พวกเขาก็จะอาศัยอยู่ในเต็นท์ครับแล้วก็เหมือนใช้ชีวิตตอนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร 그것도 지금 이스라엘 백성들이 7일 동안 아무것도 안 하고 텐트를 치고 밖에서 사는 거예요. ตอนนี้คนอิสราเอลเองครับก็ยังทำสิ่งนี้อยู่โดยการเอาเต็นท์มาตั้งเป็นเวลา7วันครับแล้วตลอด7วันนั้นก็จะไม่ทำอะไรเลยเหมือนจำลองว่าอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร 우리가 3년 전에 그 이스라엘에 갔을 때 ตอนที่3ปีก่อนหน้านี้แล้วพวกเราได้ไปอิสราเอลกัน 그때 이제 초막절 기간이라고 하더라고. ก็คือเป็นช่วงเวลานี้เองครับ 그래가지고 뭐 호텔에 가면 호텔에 가서는 팔지만 일반 집들의 식당들은 아무도 음식을 팔지 않아요. เพราะถ้าอย่างเป็นที่โรงแรมครับเขาก็จะมีอาหารขายให้เราแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปตามร้านอื่นๆเนี่ยข้างนอกเนี่ยไม่มีใครขายของเลยครับ 이스라엘 백성들이 그냥 초막을 지어놓고 거기 7일 동안 있는 거죠. เพราะว่าชาวอิสราเอลก็ได้มาตั้งเต็นท์ครับแล้วเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในนั้น7วัน 직장도 안 다니고. ไม่ไปทำงานด้วย 이스라엘 백성들은 지금도 그걸 지키고 있습니다. คนอิสราเอลครับก็ยังรักษาเทศกาลนี้อยู่ 자, 왜 그런 걸 지금 이제 벌써 한 3,500년이 지나간 일인데 จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสักประมาณ 3,500 ปีก่อนหน้านี้ 지금도 이스라엘 백성들이 이걸 지키고 있습니다. ตอนนี้ชาวอิสราเอลเองครับก็ยังรักษาเทศกาลเหล่านี้อยู่ 이스라엘 백성들이 애굽에 나온 것을 기억하고
พวกเขาจดจำตอนที่เขาออกมาจากอียิปต์ 광야 생활을 나온 것을 기억하고 แล้วก็จดจำตอนที่ใช้ชีวิตในถิ่นทุรกันดาร 하나님을 섬기기를 바랬는데 แล้วก็อยากให้พวกเขาเนี่ยได้ปฏิบัติพระเจ้า 근데 지금은 이제 사람들의 마음이 옛날만큼 3,500년 전에 그때 애굽에서 나왔던 사람들만큼 기쁨이나 감사가 사라지는 거죠. แต่ว่าผู้คนในยุคสมัยนี้ครับก็ไม่ได้มีจิตใจที่ขอบคุณหรือว่ายินดีเท่ากับคนเมื่อ 3,500 ปีก่อนที่ออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ 자, 그것처럼 เหมือนกันครับ 우리 마음에요. จิตใจของพวกเรา 진짜 구원을 받았던 것을 믿는 사람들은 สำหรับคนที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยได้รับความรอด 그게 얼마나 기쁜 일이고 เป็นเรื่องที่น่ายินดีขนาดไหนครับ 감사한 일인지. เป็นเรื่องที่มันน่าขอบคุณ 근데 이게 세월이 지나가면서 แต่เมื่อเวลาผ่านไป 그 감사가 조금씩 사라지고 คำขอบคุณนั้นก็ค่อยๆหายไปครับ 또 세상을 향하는 마음이 점점 더 커지는 거예요. แล้วใจที่มันไปทางโลกเนี่ยมันก็ใหญ่โตขึ้น 자, 제가 오늘 이제 이 부분을 얘기하려고 지금까지 설명했는데요. ผมอยากที่จะพูดถึงเรื่องนี้ค 자, รับที่อ 다시 ธิบาย 이제 출애굽기 13장으로 넘어오겠습니다. จะขอกลับไปที่อพยพบทที่ 13 นะครับ 자, 2절 ในข้อที่ 2 ครับ จงถวายลูกหัวปีทั้งปวงแก่เรา คือทุกสิ่งของชนชาติอิสราเอลที่ออกจากคันครั้งแรก จะเป็นมนุษย์หรือสัตว์สิ่งนั้นเป็นของเรา 자, 이스라엘 백성들 애굽에 나왔다는 것은 การที่ชาวอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ 진짜 놀라운 거예요. เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์มาก 너무 감사한 일이잖아요. เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมาก 그 양의 피가 없었다면 ๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีเลือดของแกะ 자기 가족들이 다 죽어야 되잖아요. ครอบครัวของตัวเองก็น่าจะต้องตายทั้งหมด 근데 양의 피가 자기들을 살렸잖아요. แต่ว่าเลือดของแกะเนี่ยได้ช่วยชีวิตพวกเขา 그게 얼마나 감사한 일입니까? เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณแค่ไหนครับ 자, 그 하나님의 능력을 보고 하나님의 그 양의 피의 능력을 본 사람, สำหรับคนที่เห็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าหรือฤทธิ์อำนาจของเลือดแกะ 그 사람들한테 네 초태생 하나님께 드려라. แล้วบอกกับคนเหล่านั้นว่าให้ถวายบุตรลูกหัวปีของเจ้า 아깝다고 생각할 사람이 있을까? จะมีใครคิดไหมครับว่าน่าเสียดาย 내 후어비를 내가 키운 양이 또 새끼를 낳는데 그거를 또 드리라고요? จะบอกว่าแกะที่ฉันเลี้ยงมาเนี่ยมีลูกตัวแรกลูกหัวปีจะให้ถวายลูกหัวปีตัวนั้นเหรอ 내가 나귀를 키웠는데 ฉันเลี้ยงลา 내가 소를 키웠는데 หรือว่าเลี้ยงวัว 그 첫 새끼를 เอาลูกหัวปีของพวกมัน 하나님께 드리라고요. แล้วบอกให้ถวายพระเจ้าเหรอ 진짜 애굽에서 나왔을 때 ตอนที่ออกมาจากอียิปต์ 나와서 예를 들면 가나안 땅에 살다가 แล้วพอใช้ชีวิตในแผ่นดินคานาอัน 뭐 한 40년 50년이 지나고 แล้วเมื่อเวลาผ่านไป 40-50 ปี 자기가 길렀던 짐승 한 마리 첫 새끼를 하나님께 드리라고 하면 แล้วก็สัตว์ที่ตัวเองเลี้ยงมาครับแล้วก็พอมีลูกตัวแรกแล้วบอกว่าให้เอาลูกตัวแรกลูกหัวปีนี้ให้กับพระ 기쁜 เจ้า 마음으로 드리는 사람들이 많이 있었을 거예요. ก็จะมีคนมากมายครับที่ถวายด้วยใจที่ยินดี 근데 세월이 지나면 แต่เมื่อเวลาผ่านไป 100년이 지나고 เมื่อเวลาผ่านไป100 ปี 1000년이 지나고 หรือ 1,000 ปี 2000년이 지나면 หรือ 2,000 ปี 그거 초태생 드리라고 하면 และถ้าบอกว่าให้ถวายพวกลูกหัวปีเหล่านี้ 우리가 왜 드려야 돼요? ทำไมเราต้องมอบให้ 그런 사람들이 일어난다는 거죠. ก็จะมีคนแบบนี้เกิดขึ้นครับ 하나님은 그게 두려운 거죠. นั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากลัว 너희들 마음속에 진짜 감사한 마음이 있고 ในใจของเธอเนี่ยมีใจที่ขอบ 하나님이 คุณ 주신 기쁨으로 살기를 바라는데 แล้วก็อยากให้ใช้ชีวิตด้วยใจที่ยินดีที่พระเจ้ามอบ 그 ให้ 마음이 사라지는 거예요. แต่ใจเหล่านี้เองมันได้หายไปครับ 그게 진짜 두려운 일입니다. เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากครับ 여러분 마음에도요. ในใจของทุกท่านเอง 진짜 뭘 두려워야 됩니까? จะต้องกลัวอะไรครับ 가난해질까 두렵습니까? จะกลัวว่าเรายากจนเหรอครับ 직장에서 쫓겨날까봐 จะ 두렵습니까? กลัวว่าจะโดนไล่ออกจากที่ทำงาน 뭐 ครับ 친구가 나를 버릴 게 두렵습니까? หรือว่ากลัวว่าเพื่อนจะทิ้ง 애인이 나를 버릴 게 두렵습니까? หรือว่ากลัวว่าคนรักจะทิ้ง 그런 것은 두려운 일이 아니에요. ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรเลยครับ 우리 마음속에 예수님에 대한 감사가
ในจิตใจของพวกเราครับคำขอบคุณกับพระเยซู 사라져 버리는 거예요. มันได้หายไปครับ 그러면서 왜 사라지겠어요? แล้วจะหายไปได้ยังไงครับ 인생은 내 거야라고 믿는 거예요. เพราะเชื่อว่าชีวิตนี้เป็นของเรา 이 짐승 내 거야. สัตว์นี้ก็เป็นของฉัน 왜 내가 하나님께 드려야 돼? ทำไมฉันต้องมอบให้พระเจ้า 그런 생각을 믿는 사람들이 많아지는 거예요. มีคนมากมายครับที่เชื่อแบบนี้ 근데 여기서 중요한 말은 แต่คำพูดที่สำคัญในนี้ 지금 ครับ 여기 출애굽기 13장 2절에서 ในอพยพบทที่ 13 ข้อที่ 왜 하나님이 그 초태생을 드리라고 했습니까? 2ทำไมพระเจ้าถึงให้ถวายของที่ออกจากคันครั้งแรกครับ 싱난 뺀 콩라오라고 그랬어요. ได้บอกว่าสิ่งนั้นเป็นของเราครับ 초태생 하나님의 것이라는 거죠. หมายถึงว่าลูกหัวปีทั้งหลายเหล่านี้เป็นของพระเจ้า 다시 얘기하면 พูดอีกครั้งนะค 내가 รับ 구원을 받았다면 การที่เราได้รับการชำระบาป 내 인생 ชีวิตของเรา 예수님의 피로 샀습니다. พระเยซูได้ซื้อด้วยพระโลหิตของพระองค์ 그러면 이제 내 인생 내 거 아니에요. ทำให้ชีวิตมันไม่ใช่ของเราครับ 예수님의 것입니다. เป็นของพระเยซู 근데 사람들이 이거 안 믿어요. แต่ผู้คนไม่เชื่อครับ 내 인생 내 건데 ชีวิตเป็นของฉัน 왜 간섭합니까? จะมาก้าวไก่ทำไม 왜 이러라 저러라 합니까? ถ้ามาบอกให้ฉันทำแบบนู้นแบบนี้ได้ยังไง 그런 소리 듣기 싫어요. ไม่อยากจะฟังอะไรแบบนี้ครับ 왜 그런 생각을 우리는 따라가겠습니까? ทำไมพวกเราถึงตามความคิดเหล่านี้ไป 이 성경을 안 믿는다는 เพ 거죠. ราะว่าเราไม่เชื่อพระคำนี้ครับ 이 성경은 지금 뭐라고 말했어요? ในพระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่าอะไรครับ 왜 조태생을 드려야 됩니까? ทำไมจะต้องถวายลูกหัวปี 그건 하나님의 것이다. นี่คือของพระเจ้า 만약에 양이 없었다면 ถ้าเกิดว่าไม่มีแกะ 양이 대신 죽어주지 ถ้า 않았다면 แกะไม่ตายแทน 사람 그 가족들 다 죽여야 되는데 ครอบครัวทั้งหมดก็คงจะต้องตายครับ 양 때문에 살았으니까 แต่รอดได้เพราะว่าแกะ 니네 장자 하나님께 드려라. ถ้าอย่างนั้นให้บุตรหัวปีกับพระเจ้าลูกหัวปีกับพ 그건 ระเจ้า 왜 ไป 드려야 됩니까? แล้วทำไมถึงต้องถวาย 이거 ครับ 하나님의 것이라고 서로 믿는 거예요. ก็เพราะว่าเชื่อว่ามันคือของพระเจ้าค 근데 รับ 왜 안 드립니까? แต่ทำไมเราถึงไม่มอบให้ครับ 이거 내 거라고 เพราะ 생각하니까. ว่าคิดว่านี่คือของฉัน 그래서 많은 사람들은 하나님께 드리는 거 싫어해요. ทำให้คนมากมายครับ ไม่อยากที่จะถวายให้กับพระเจ้า 간섭받는 것도 싫어하고. ไม่อยากจะถูกก้าวไก่ 내가 하고 싶은 대로 하고 세상을 살고 싶지. อยากจะใช้ชีวิตโดยตามใจของตัวเอง 하나님의 것이라고 믿지를 않아요. ไม่เชื่อว่านี่คือของพระเจ้า 그러면 어떤 문제가 일어나는 줄 아십니까? แล้วรู้ไหมครับว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น 내 인생 내 거니까 เพราะว่าชีวิตเนี่ยเป็นของฉัน 내가 모든 걸 책임져야 되고 ฉันจะต้องรับผิดชอบทั้งหมด 내가 모든 걸 염려해야 되는 거예요. ฉันจะต้องกังวลทั้งหมดเอง 그래서 내가 어떤 문제가 일어나면 แล้วถ้าเกิดเวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น 내가 잠을 못 자는 거라. ก็จะนอนไม่หลับเอง 내가 걱정하고 근심하면서 แล้วก็จะกังวลใจไปด้วยตัวเราเอง 우리가 하나님을 믿는 믿음으로 살면 ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตด้วยความเชื่อในพระเจ้า 걱정할 게 없는데 ไม่มีอะไรต้องกังวลครับ 언젠가부터 우리 마음이 하나님 말씀과 멀어지면서 อยู่ดีก็ในจิตใจของพวกเราก็ค่อยๆห่างไปจากพระเจ้า 내 인생이 내 거라고 지금 믿고 사는 경우가 많은 거예요. แล้วก็เริ่มที่จะคิดว่าชีวิตเนี่ยเป็นของเรา 제가 이제 왜 오늘 이런 얘기도 했느냐면 ทำไมผมได้พูดเรื่องนี้ในวันนี้ครับ 자 이제 우리가 탄마사에 이제 장소가 취소를 되고 อย่างตอนนี้เองครับสถานที่ที่ธรรมศาสตร์ได้ถูกยกเลิกไป 이제 수요일 날 화요일 날에는 이제 타이 이쁜에 가봤어요. อย่างวันอังคารครับผมได้ลองไปที่ไทยญี่ปุ่น 뭐 장소는 좋고 할 만한 뭐 공간은 되는데 อย่างสถานที่ก็ดีแล้วก็มีพื้นที่ที่พอที่จะทำให้เราจัดได้อยู่ 제일 걱정이 되는 게 แต่สิ่งที่กังวลที่สุดครับ 적어도 버스가 막 한 7, 80대 돼야 왔다 갔다 할 텐데 แต่ถ้าอย่างน้อยๆเลยนะครับรถบัสที่จะต้องไปกลับเนี่ยมันก็จะประมาณ 70-80 คัน 그 차고 이 타이 이쁜 앞에는 1차선이기 때문에 แต่ว่าถนนด้านหน้าตรงไทยญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นเลนเดียว 우리가 차를 세워놓고 내린다면 뒤 차들이 막 크락션 올라가지고 비켜달라고 할 텐데 ถ้าเกิดว่าเราไปจอดรถบัสตรงนั้นครับแล้วก็คนต้องลงเนี่ยรถข้างหลังก็คงจะบีบแต่ไล่ 오랫동안 주차를 해놓고 사람 내리고 오고 탈 수가 없는 거예요. ทำให้เราไม่สามารถจะจอดเป็นเวลานานเพื่อให้คนขึ้นหรือว่าให้คนลงได้
버스를 생각하니까 거기서 타이푼에서 못 하겠는 거라. ทำให้ถ้าเป็นรถบัสเนี่ยคงไม่สามารถจะไปขึ้นตรงไทยญี่ปุ่นได้ 그래서 아 이거 타이푼에 못 하겠다. ถ้าอย่างนั้นไทยญี่ปุ่นคงไม่ได้ 그래서 이제 JJ몰을 이제 또 목요일 날 가서 봐봤는데 และเมื่อวันพฤหัสเนี่ยเราก็ได้ไปดูที่ JJ Mall มาครับ 거기는 이제 이제 한 4차선이 있어가지고 อย่างตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นรถ4เลนครับ 뭐 한 차선에 주차를 해도 뭐 1, 2, 3차선으로 그냥 갈 수 있으니까 อย่างถ้าเกิดว่าเราจอดสักเลนหนึ่งอย่างเลนถัดไป2 3 4มันก็ยังขับไปได้อยู่ 차고 내리고 그런 건 문제가 없을 거예요. ก็จะไม่มีปัญหาว่าถ้าเกิดว่าเราไปจอดให้คนขึ้นลง 근데 이제 또 뭐가 걱정이 되냐면 แต่สิ่งที่กังวลก็คือ 티팍이 문제라. ที่พักครับ 거기는 시내이기 때문에 เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นในตัวเมือง 보통 호텔이 1,000바 정도 1,200바 하는데 อย่างปกติโรงแรมเนี่ยก็จะ 1,000 หรือ 1,200 บาท 두 명밖에 못 자게 하는 거예요. แล้วก็นอนได้แค่2 คนครับ 근데 우리는 แต่พวกเรา 칼 롱타비언 얼마 받았어요? พวกเราได้รับค่าลงทะเบียนเท่าไหร่ครับ 1,500바 받았는데 ได้รับค่าลงทะเบียนมา 1,500 บาท 그거하고 못 하는 거라. คือพวกเราไม่สามารถจะใช้เงินนี้แล้วก็จองได้ 그리고 뭐 JJ몰도 빌렸는데 째센 뺀문을 달라는 거예요. อย่างถ้าเราจะไปเช่าที่ JJ Mall เนี่ยเขาก็ต้องใช้เงินทั้งหมด 780,000 บาท 아, 이것도 싼 줄 알았더니 보통 싼 게 아닌 거예요. ก็คิดว่าจะถูกแต่ว่าก็ไม่ได้ถูกครับ 야, 막 그거 생각하니까 골치 아파요. 머리가 아파요. พอคิดแบบนี้ครับก็รู้สึกปวดหัว 야, 이 숙소를 어떻게 구하는 거야? แล้วเราจะหาที่พักยังไง 너무 많이 등록을 받아가지고 이것도 걱정이라. อย่างถ้าพอได้รับลงทะเบียนมาเยอะเราก็เริ่มกังวลแล้วครับ 지금 이제 농타위와 받은 사람이 거의 2,500명이 되는데 เพราะว่าเราได้รับการลงทะเบียนมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ประมาณเกือบจะ 2,500 คน 한국에서 300명 온다고 합니다. แล้วที่เกาหลีมาอีก 300 어른들 빼고 학생들만 지금 3,000명이 다 되는 건데 คือหมายความว่าตอนนี้เราไม่ได้นับผู้ใหญ่เลยนะครับแค่นักเรียนเนี่ยเกือบจะ 3,000 คนแล้ว 근데 JJ몰 3,000명 들어간다고 뭐 말은 해가지고 가서 보니까 ตอนแรกถึงแม้ว่า JJ Mall จะบอกเราว่า3,000 คนได้แต่พอลองไปดูแล้ว 2,800명 들어가도 꽉 차는 거예요. คือแค่เข้าไปสัก 2,800 ก็เต็มแล้วค 이게 รับ 3,000명 못 들어가겠는 거예요. คือมันไม่สามารถจะไปเข้าไปได้ทั้งหมด 3,000 คน 그러면 뭐 어른들까지 하면 지금 4,000명이 넘는데 แล้วถ้าเกิดว่ารวมผู้ใหญ่ด้วยเนี่ย 4,000 แล้วครับ 야, 이것도 JJ몰 또 이것도 안 될 것 같은 거예요. ก็เลย JJ Mall ก็ไม่น่าจะได้ครับ 이거 생각하니까 พอคิดแบบนี้ 아, 탐마사 다시 가야 되나? หรือว่าเราจะต้องกลับไปธรรมศาสตร์ 머리가 아파요. ผมรู้สึกปวดหัวมากเลยครับ 총장 앞에 가서 대무를 해야 되나? หรือว่าเราต้องไปประท้วงหน้าห้องอธิการหรือว่ายังไง 별 생각이 다 나요. ผมก็คิดไปหมดเลยครับ 자, 우리는 어떤 일을 하다가 보면 ตอนที่พวกเราทำงานอะไรบางอย่าง 왜 내가 걱정하겠어요? ทำไมเราถึงกังวลครับ 이 일이 내 거라고 생각할 때는 걱정이 돼요. ตอนที่เราคิดว่านี่คืองานของเราเราก็จะกังวล 근데 이 일이 누구 거예요? แต่ว่างานนี้ของใครครับ 하나님 것이에요. คือของพระเจ้าครับ 하나님께 드려라. ถวายให้กับพระเจ้า 드리면 내가 걱정할 게 있어요. ถ้าเราถวายไปแล้วมีอะไรเราต้องกังวลแล้วครับ 걱정할 게 없어요. ไม่มีอะไรจะต้องกังวล 내가 걱정한다는 것은 การที่ผมบอกว่าผมกังว 그 ล 하나님을 잊어버리고 คือการที่ผมลืมพระ 그 เจ้า 하나님을 버려버리고 แล้วก็ทิ้งพระเจ้า 내가 주인이 돼가지고 ตัวเราเนี่ยกลายเป็นเจ้าของเจ้านายของ 살아갈 ตัวเราเอง 때 걱정하는 거예요. แล้วเมื่อเราใช้ชีวิตไปเราก็จะกังวลครับ 하나님이 이 문제를 해결할 걸 믿지 않을 때 ตอนที่เราไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะแก้ไขปัญหา 머리가 ให้ 아파가지고 ก็จะปวดหัวครับ 잠을 못 자는 거예요. แล้วก็นอนไม่หลับ 어떤 문제가 일어날 때 ตอนที่เกิดปัญหาอะไรขึ้น 우리는 내가 먼저 걱정을 해가지고 เราจะกังวลไปก่อนครับ 하나님을 잊어버릴 때가 있는 거예요. แล้วก็จะมีตอนที่เราลืมพระเจ้าไป 이스라엘 백성들도 애굽에 살면서 ชาวอิสราเอลครับตอนที่อาศัยอยู่ในอียิปต์ 자기 힘으로 바로와 싸워서 이길 수 있습니까? ถ้าเกิดเขาใช้เลี้ยวแรงของตัวเองต่อสู้กับฟาโรห์เขาจะเอาชนะได้ไหมครับ 못 이겨요. ไม่สามารถจะเอาชนะได้ 우리가 어떤 문제가 있어도 ตอนที่เรามีปัญหา 내 อะไรก็ 힘으로는 ตาม 그걸 해결할 능력이 없어요.
ไม่มีอะไรเลยที่เราสามารถจะแก้ไขปัญหาด้วย 죄 เรี่ยวแรงของเรา 문제가 있는 것도 내가 탐분을 하고 뭐 내가 착하게 살아서 그거 초처해밥이 됩니까? อย่างตอนเรามีบาปเนี่ยเราทำบุญหรือว่าชดเชยมันจะสามารถชดใช้บาปได้หรอครับ 되는 게 아무것도 없어요. ไม่มีอะไรเลยที่ทำได้ 제가 가만히 이제 이런 일을 놓고 생각해 봅니다. ผมก็ได้ลองคิดดูครับ 우리가 2007년도에 처음 글로벌 캠프를 시작할 때 ตอนปี 2007 ที่เราได้เริ่ม global camp เป็นครั้งแรก 이 글로벌 캠프를 준비하러 온 목사님이 나한테 그러더라고. มีอาจารย์ที่มาเตรียม global camp ได้มาบอกกับผมว่า 글로벌 캠프로 하면 준비해야 될 게 있대요. มีสิ่งหนึ่งที่จะต้องเตรียมในการที่เราจะเตรียมที่เราจะจัด global camp 준비할 거라고 말하기 때문에 나는 뭐 볼펜을 꺼내가지고 준비할 걸 내가 적으려고 그랬어요. แล้วผมก็เลยคิดว่าเขาจะพูดอะไรว่าต้องเตรียมอะไรผมก็เลยหยิบปากกาออกมาเตรียมจดแล้วครับ 어떤 호텔을 어떻게 얻고 ว่าจะเอาเตรียมโรงแรมยังไงแบบไหน 어떻게 식사는 준비하고 แล้วเตรียมอาหารยังไง 어떻게 물질은 준비하고 หรือว่าเตรียมงบประมาณเงินยัง 뭐 ไง 이런 것만 생각하고 있었어요. ผมคิดแค่นี้ครับ 그러니까 목사님이 แล้วตอนนั้นอาจารย์ก็บอกว่า 그런 거 준비하는 게 중요한 게 아니고 การเตรียมสิ่งเหล่านี้ไม่ได้สำคัญ 내 배짱을 키워야 된대요. ก็คือจะต้องเหมือนทำให้ใจมันใหญ่ขึ้นครับ 내 마음이 너무 좁아가지고 เพราะว่าใจของผมเนี่ยมันแคบเกิน 이런 마음 가지고는 글로벌 캠프 못 한대요. หมายความว่าด้วยใจแบบเนี้ยเธอไม่สามารถจัด global camp ได้ 마음을 크게 키우는 걸 준비해야 된다는 거죠. หมายความว่าจะต้องเตรียมใจให้มันใหญ่ขึ้นในการเตรียม global camp 나는 그때 당시 뭐 이제 행사를 장소 얻으라고 하면 ถ้าเกิดตอนนั้นครับถ้าเกิดว่าบอกให้ไปเตรียมสถานที่ 능센바 뭐 행사 장소 하면 สมมติบอกว่าถ้าเกิดว่าสถานที่ 100,000 บาท 입이 쫙 벌어지고 ผมก็จะอ้าปากค้างแล้วครับ 그거 어떻게 빌리죠? ก็จะคิดว่าแล้วเราจะไปเช่ายังไงเหรอ 그 돈 어디서 나죠? แล้วเงิน 100,000 มาจากไหน 아 그거 안 돼요. ไม่ได้หรอก 우리가 처음 이제 글로벌 캠프 하기 위해서 ตอนครั้งแรกครับที่เราจัด global camp 워크숍을 했는데 เราได้จัดเวิร์กช็อป 500명 학생들을 모집해가지고 워크숍 하자는 거예요. ก็คือเขาก็ให้รวบรวมนักเรียน 500 คนครับเพื่อจะจัดเวิร์ก 그리고 ช็อป 나차다에 호텔을 구하려고 하니까 แล้วพอหาโรงแรมที่แถวๆรัชดา 5,000명 들어가는 것은 보통 능센바 넘게 들어가는 카차우가 그러는 거예요. อย่างถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ย 5,000 คนครับก็คือแล้ว 낙리한 합판콘이 아니고 할러이콘 นักเรียน 500 คนครับสถานที่ที่จะเช่าเพื่อนักเรียน 500 คนเนี่ยส่วนมากมันจะเกิน 100,000 อยู่แล้วครับ 사탄 티가 농램이 그렇다는 거예요. คือหมายความว่าสถานที่ในโรงแรมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ 근데 그때 당시 능센바는 진짜 엄청난 큰 돈. ตอนนั้นสำหรับผมเนี่ย 100,000 เนี่ยเป็นเงินที่มันเป็นก้อนใหญ่ 그리고 มาก 진짜 500명 학생들이 온다고. ๆแล้วบอกจะมีนักเรียนมา 500 คนเหรอ 그거 불가능한 일이에요. เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ 그게 ได้ 어떤 일이 이렇게 일어나겠어? 그 500명이 어떻게 오겠나? 500 คนจะมาจากที่ไหน 근데 진짜 배짱을 키워가지고 800명이 들어가는 장소를 구했어. แต่ก็ทำใจให้มันกว้างขึ้น แล้วก็ไปเช่าสถานที่ที่คนมาสามารถเข้าร่วมได้ 800 คนครับ 보통 그게 호텔 정상적인 호텔이면 능센 한 번만 넘는 건데. อย่างถ้าเกิดว่าเป็นโรงแรมทั่วๆไปนะครับค่าเช่าก็จะประมาณ 150,000 บาท 근데 그 호텔이 거의 문 닫기 직전의 호텔이었기 때문에 แต่ว่าโรงแรมนั้นเป็นโรงแรมที่กำลังใกล้จะปิดกิจการแล้วครับ 우리한테 7만 반가 빌려줬어. แล้วน่าจะประมาณ 70,000 บาทครับที่เขาให้เราเช่าในราคานั้น 지금도 그 건물이 호텔이 나차다에 그냥 그랜드 호텔이라고 있었는데 อย่างโรงแรมนี้ครับก็ชื่อโรงแรมแกรนด์โฮเทลอยู่ที่รัชดา 지금도 이제 건물은 있어요. ตอนนี้ก็ยังมีตึกของเขาอยู่ครับ 망해가지고 지금은 이제 호텔 손님이 없는데 ก็คือตอนนี้คือเขาเลิกกิจการครับเจ๊งไปแล้วแต่ว่าไม่ได้มีแขกในโรงแรม 그렇게 큰 호텔을 빌려놓고 ตอนนั้นเราได้จองโรงแรมใหญ่ครับ 전단지를 뿌렸는데 แล้วก็ไปแจกใบปลิว 사람들이 진짜 70명이나 오겠나? ผมก็คิดว่า 70 คนเนี่ยจะถึงหรือเปล่า 근데 진짜 행사하는 날 แต่ว่าวันที่เราจัดงานครับ 그때 700명이 꽉 찼는 거라 คนมาทั้งหมด700 คนเต็มทั้งหมดครับ 진짜 야
그날 너무 감사했어. วันนั้นผมรู้สึกขอบคุณมากๆครับ 야, 하나님이 내 마음을 키워가는구나. พระเจ้าเนี่ยก็ได้เปิดทำจิตใจของฉันให้กว้างขึ้น 그때 그렇게 놀랍게 일을 하는 걸 그때 봤습니다. ผมได้เห็นพระเจ้าทำงานอย่างน่ามหัศจรรย์ในตอนนั้นครับ 그러면서 우리가 이제 군지스코 학생들이 그 계기로 해서 모집이 될 수 있었죠. แล้วตอนนั้นเองก็เป็นโอกาสที่เราได้รับนักเรียนที่จะไปเป็น GNC 그 학생들이 거기 라차다 그랜드 호텔에 참석한 사람 학생들이 100명을 이제 한국에 데리고 가지고 리더스 훈련을 했어요. แล้วตอนนั้นเนี่ยก็นักเรียนที่เข้าร่วมที่รัชดา100 คนจาก 700 คนเนี่ยเราก็ได้พาไปที่เกาหลีครับไปฝึกอบรมงานที่ชื่อว่า Leaders ครับ 그때 제 기억에 뭐 한 7월 달, 한 6월, 5월 달에 갔나? ถ้าความทรงจำของผมเนี่ยน่าจะเป็นเดือน 5 หรือเปล่าเป็นเดือนพฤษภาคม 뭐 이제 막 한참 막 더워질 때였던 것 เป็น 같은데. ตอนที่อากาศเริ่มจะร้อนแล้วครับ 근데 내가 지금도 기억나는 것은 สิ่งที่ผมนึกขึ้นตอนนี้ยังจำได้อยู่ 니우 자매가 그때 머서워 대학생이었는데 ตอนนั้นซิสเตอร์นิวก็เป็นคนเป็นนักเรียนมหาลัยมสว 한국 간다고 하니까 แล้วพอบอกว่าจะไปที่เกาหลี 신발을 뭐 신고 온 줄 알아요? รู้ไหมคะว่าเขาใส่รองเท้าอะไรมา 부츠를 이렇게 신고 왔어요. ก็ 부츠. คือใส่รองเท้าบูทมาเลยครับ 거의 무릎까지 오는 그 긴 뭐 워카 같은 거 신발이 있어요. มันจะมีรองเท้าบูทที่มันเป็นรองเท้าทรงยาวอะครับที่เกือบจะถึงหัวเข่า 한국에 겨울에만 신는 건데. เป็นที่ถ้าเป็นประเทศเกาหลีเราจะใส่ในหน้าหนาวเท่านั้น 근데 그것을 이제 아마 니우가 잘못 그 날씨를 생각했는지. นิวน่าจะคิดเรื่องแบบสภาพอากาศแบบเข้าใจผิดครับ 그래 나는 니우만 지금도 니우만 보면은 แล้วเวลาจนแม้กระทั่งตอนนี้เวลาผมเห็นนิวนะครับ 부스 신고 온 거 그 기억이 지금도 있어요. ผมยังจำภาพที่เขาใส่บูทมาได้อยู่เลยครับ 야, 참. 하여튼 그때 우리가 그런 워크숍을 안 했으면 ถ้าตอนนั้นเราไม่ได้จัดเวิร์กช็อป 우리는 군지스코 시작도 못했을 거고 เราก็คงไม่ได้เริ่มโปรแกรม GNC ครับ 우리가 이렇게 큰 행사를 하지 못했을 거예요. เราก็คงไม่ได้จัดงานที่มันใหญ่โตแบบนี้แน่นอน 사실 이제 글로벌 캠프 끝나고 이제 월드 캠프 우리 태국 자체적으로 이제 월드 캠프를 했는데 แล้วเมื่อจบงาน Global Camp เราได้จัด World Camp ที่เป็นประเทศไทยของเราจัดอย่างเดียว 우리가 2015년도에 됐던가요? อย่างตอนนั้นน่าจะเป็นปี 2015 ครับ 방콕 대학교에서 이제 하려고 했다가 เราตั้งใจจะจัดที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ 방콕 대학교에서 취소를 해가지고 แต่ว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพก็ยกเลิกเรา 그때도 제가 무척 막 당황하고 화가 났는데 ตอนนั้นผมก็โมโหแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก 근데 하나님이 참마사로 옮겼잖아요. แต่พระเจ้าก็ย้ายเราไปที่ธรรมศาสตร์ 내 마음을 키우려고 했던 거죠. ก็คืออยากจะให้ใจของผมกว้างขึ้นไปอีก 그때는 뭐 하여튼 월드 캠프에도 1,000명이나 1,500만만 생각했던 거예요. บอกว่าจะจัด World Camp ผมก็คิดไว้ว่าประมาณ 1,000 หรือ 1,500 คน 근데 이제 탐바사로 가면서 ตอนที่เราย้ายไปที่ธรรมศาสตร์ครับ 3,000명 이상 이제 하는 이제 시대가 열렸던 거예요. ก็เลยกลายเป็นว่าเราย้ายไปสู่จำนวนเวลาเราจัดงานก็จะมีเป็นมา 3,000 กว่าคน 그래서 우리가 주로 탐바사에서 4번이나 했어요. แล้วเราก็เลยจัดที่ธรรมศาสตร์ตั้ง 4 ครั้งครับ 근데 그 사실은 방콕 시내가 아니잖아요. แต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงมันก็ไม่ได้เป็นตัวเมืองกรุงเทพครับ 사실 탐바사는 가격이 싸고 จริงๆ แล้วธรรมศาสตร์เนี่ยราคาถูกครับ 이제 사탄티도 집회 그 행사 장소도 싸고 แล้วก็สถานที่จัดงานเองก็ราคาถูก 숙소도 싸요. แล้วก็ที่พักก็ถูกครับ 차도 말을 운행할 게 없잖아요. แล้วอย่างรถเนี่ยก็ไม่ได้เดินทางอะไรกันเยอะ 근데 지금 이제 JJ몰이나 저기 타이 이쁜을 옮기려고 하니까 แต่พอเราจะย้ายไปที่ JJ Mall หรือว่าไทยญี่ปุ่น 그 주위에는 숙소가 없어요. รอบๆข้างเนี่ยไม่มีที่พักเลย 지금 어디까지 지금 알아보고 있냐면 숙소를 여기 아시아 에어포트 호텔을 알아보고 있는데 จริงๆ แล้วตอนนี้เรากำลังหาที่พักอย่างตรงเอเชียแอร์พอร์ตที่เป็นโรงแรมอยู่ตรงนี้ครับ 그리고 덤멍 있는데 알아보는데 แล้วก็หาที่พักตรงดอนเมือง 아, 더
덤무엉에서 아침 7시에 제이점을 갈 거 생각하니까 แล้วพอคิดว่าตอน7 โมงเราต้องออกจากดอนเมืองไปเจมอ 거기가 무지차가 밀려요. แล้วตรงนั้นรถติดมากเลยครับ 그거 생각하니까 พอคิดแบบนี้ 야 이거 어떻게 그 3천 명을 이동시키는 거야? แล้วเราจะทำยังไงเราจะย้ายคน 3,000 คนได้ยังไง 아니 탐마사에 있을 때는 이동이 큰 문제는 없어요. เพราะว่าตอนเราจัดที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเวลาเราจะย้ายสถานที่ย้ายคนไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหา 뭐 5분 10분이면 다 되는데 เพราะว่า10 หรือ 5 นาทีคนก็ไปถึงได้แล้ว 이거 뭐 JJ몰에서 하려고 하면 แต่ถ้าเราจัดที่เจมอ 차 밀리면 1시간 가야 되는데 คือถ้าเกิดว่ารถติดเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยครับ 머리가 막 아픈 거예요. ผมรู้สึกปวดหัวมากเลยครับ 이거 어떻게 해야 되나? จะต้องทำยังไง 자, 근데 중요한 건 แต่สิ่งที่สำคัญครับ 하나님이 지금 나를 어떻게 하려고 하는 거예요. แต่ว่าตอนนี้พระเจ้าจะทำยังไงกับผมครับ 마음을 막 넓히려고 하는 거라. ก็คืออยากจะให้ใจผมกว้างขึ้นไปอีก 돈 좀 비싼 거라도 하라는 거죠, 이제. คือหมายความว่าแพงหน่อยก็จัดเถอะ 옛날에는 싼 것만은 좋아해가지고 ก่อนหน้านี้ผมชอบแต่อะไรที่ถูกครับ 호텔도 싼 것만 해가지고 แล้วโรงแรมก็เอาที่ถูกก่อน 이렇게 하나님이 이제 탐마사에 못하게 해가지고 ก็เลยทำให้เราไม่สามารถจัดที่ธรรมศาสตร์ได้ 나를 어떻게 하는 거예요? แล้วตอนนี้จะทำยังไง 내 กับผมค 마음을 รับ 막 찢는 거예요. ตอนนี้กำลังฉีกใจของผม 찢어가지고 크게 만들려고. ก็คือฉีกใจของผมแล้วทำให้มันใหญ่โตครับ 아, 그 하나님을 생각하니까 เมื่อคิดถึงพระเจ้า 하다가 죽더라도 하자. ต่อให้ทำจัดงานนี้ไปแล้วต้องตายก็ทำเถอะ 하나님의 것인데 เป็นของพระเจ้า 이거 하나님은 하시는 일인데 내가 걱정할 뭐가 있나? เป็นสิ่งที่พระเจ้าจะทรงทำแล้วมีอะไรให้ฉันต้องกังวล 제가 이렇게 걱정을 하다가 ผมก็กังวลค่ะ 사실 저는 뭐 이렇게 낮에 시간 있으면 기숙사 짓는 게 이렇게 왔다 갔다 하고 그러는데 อย่างผมเนี่ยปกติถ้ามีเวลาช่วงกลางวันครับ ผมก็จะดูตรงที่เขากำลังก่อสร้างหอพักอยู่ 뭐 일도 안 하는 것 같지만 เหมือนจะไม่ได้ทำงานครับ 머리는 복잡해요. แต่จริงๆแล้วหัวของผมเนี่ยคือวุ่นวายมากๆเลยครับ 근데 일하는 사람들은 머리는 뭐 생각할 게 อ 없잖아요. ย่างเวลาคนทำงานอยู่จะไม่ค่อยได้คิดอะไรใช่ไหมครับ 몸이 힘들어서 그렇지. ร่างกายอาจจะเหนื่อย 근데 저는 반대예요. ผมเนี่ยจะตรงกันข้ามครับ 일은 별로 안 하는데 เหมือนจะไม่ค่อยได้ไปทำงาน 머리가 복잡할 때가 있어요. แต่มันก็มีตอนที่ผมเนี่ยในหัวของผมเนี่ยมันวุ่นวายไปหมดเลยครับ 이런 저런 일을 생각하면 เมื่อคิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ 걱정이 될 때가 있는 거예요. มีตอนที่ผมกังวลครับ 뭐 다른 방법은 없어요. ไม่มีวิธีอื่นไม่มีทิศทางอื่นเลยเหรอ 숙소도 비쌀 뿐만 아니라 หอพักที่พักไม่ใช่ว่ามันแพงอย่างเดียว 막 그 차가 밀려가지고 1시간씩 가면은 어떻게 되나? รถก็ติดด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปใช้เวลา1 ชั่วโมงจะทำยังไง 그 가까운 데는 호텔이 있다 해도 한 200~300명 정도는 뭐 그 근방에 잘 수 있지만 อย่างมีโรงแรมอยู่ใกล้ๆก็ตามน่าจะอยู่ได้เพียงแค่300 คน 더 많은 숫자를 얻으려고 하니까 และพอเราจะเอาจำนวนที่มากขึ้น 이게 자꾸 이제 거리가 멀어지는 거예요. ทำให้ทิศทางระยะทางมันยิ่งไกลไปอีก 그럼 이 문제를 어떻게 해야 되나? แล้วเราจะทำยังไงกับปัญหานี้ดี 자, 그런데 제가 오늘 아침에 말씀을 이렇게 읽다가요. แต่ว่าเมื่อเช้าครับผมได้อ่านพระค 이런 말씀이 있습니다. ำมีพระคำนี้อยู่ครับ 신명기 16장에 보면요. ถ้าเกิดว่าดูในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่16นะครับ 15절에 보면 ดูในข้อที่15นะครับ ท่านจงถือเทศกาลนั้นแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน7 วันณสถานที่ซึ่งพระเยโฮวาห์ทรงเลือกไว้ เพราะว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะทรงอำนวยพระพรแก่พืชผลของท่าน และแก่ผลงานที่มือท่านกระทำเพื่อว่าท่านจะมีแต่ความปิติยินดี 이게 이제 이스라엘 백성들의 애굽의 광야 생활하는 것을 기념하는 그 초막절입니다. อันนี้คืองานเทศกาลที่ประชากรชาวอิสราเอลเนี่ยจะระลึกถึงตอนที่เขาอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารครับ 거기서 텐트를 치고 살았던 걸 기념하기 위해서 ก็จะเป็นการตั้งเต็นท์ขึ้นมาแล้วก็ได้ระลึกถึงตอนนั้น 자, 그래서 이스라엘 백성들이 나오고 난 후에도 세월이 지나서 1년에 7일 정도는 그렇게 텐트 생활을 하라는 거죠. คือถึงแม้ว่าจะออกมาจากอียิปต์แล้วแต่ว่าใน1 ปีเนี่ยจะประมาณ7 วันที่พวกเขาจะใช้ชีวิตแบบนี้ครับ 근데 여기 마지막 부분에 ในส่วนสุดท้ายครับ 하나님 여호와께서 네 모든 물산과 네 손에 댄 모든 일에 복 주실 것을 인하여 온전히 즐거워할지라.
เพราะว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะทรงอำนวยพระพรแก่พืชผลของท่าน และแก่ผลงานที่มือของท่านกระทำเพื่อว่าท่านจะมีแต่ความปิติยินดี 네가 손대는 어떤 일, งานทุกอย่างที่มือของเราได้ไปโด 그 ย 일을 하나님 복 줄 거니까 พระเจ้าจะให้พระพรกับ 넌 งานนั้น 즐거워하라는 거죠. หมายความว่าให้แค่เรามีความปิติยินดี 이게 무슨 말이냐면 หมายความว่าอย่างไงครับ 지금 나에게는 ตอนนี้สำหรับเรา 우리가 JJM으로 옮기는 거나 การที่เราจะย้ายไป JJM 아직은 확실히 정하지는 않았어요. ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ชัดเจนกำหนดอะไรนะครับ 뭐 타이 입분을 하든지 หรือว่าอาจจะเป็นไทยญี่ปุ่น 우리가 손대는 일, งานทุกอย่างที่เรากระทำ 그 일이 막 지금은 막 머리가 빠개질 것처럼 어지러워요. ตอนนี้คือทุกอย่างมันปวดหัววุ่นวายไปเหมือนหัวจะหลุดออกไปเลย 이게 진짜 이 문제가 더 이게 해결을 어떻게 해야 될까? ปัญหานี้เราจะแก้ไขยังไง 지금 걱정이 있는데 ก็มีความกังวลครับ 의심도 있어요. มีความสงสัยครับ 이런 일을 허락해 하는 것은 การที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดเรื่องเหล่านี้ 네가 손대는 일, งานทุกอย่างที่เจ้ากระทำ 그거 내 거야. สิ่งนั้นคือของเรา 내 일이야. นั่นงานของเรา 너는 즐거움으로 하면 돼. เธอแค่ปิติยินดีก็พอ 나는 이 어떤 일이 일어날 때 อย่างผมครับเวลามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น 걱정이 있어가지고 ผมมีความกังวล 두려움이 더 많은 거예요. ผมมีความกลัวมากยิ่งกว่าครับ 그러면서 하나님을 잊어버리고 แล้วก็จะลืมพระเจ้า 내가 그 문제를 해결하려고 하니까 แล้วเมื่อผมพยายามจะแก้ไขปัญหานั้นเอง 의심, 두려움 속에 빠질 때가 있는데 มีตอนที่ผมจมลงไปในความสงสัยและความกลัว 하나님이 이런 일을 허락해서 การที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิ 내 ดเรื่องแบบนี้ 마음을 넓히고 เพื่อที่จะทำให้ใจของผมกว้างขึ้น 하나님이 일을 어떻게 이루시는 것을 보게 해서 ให้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยจะทำงานนี้ยังไง 나를 행복하게 하시려고 하는구나. แล้วก็จะทำให้ฉันมีความสุข 나를 즐겁게 하시려고 하시는 건 일이구나. เป็นสิ่งที่จะทำให้ฉันมีแต่ความปิติยินดี 그 하나님을 내가 믿고 나가면 ถ้าเกิดว่าฉันเชื่อพระเจ้านี้แล้วออกไป 하나님이 나에게 복 주실 거야. พระเจ้าจะให้พระพรกับฉัน 그러나 내가 이 하나님을 믿지 못하고 แต่ผมไม่เชื่อพระเจ้า 하나님이 일을 진짜 해주시겠나? และคิดว่าพระเจ้าจะทำสิ่งนี้ให้หรอ 안 될 거야. ไม่ได้หรอก 그리고 내가 스스로 포기한다면 แล้วถ้าเกิดว่ายอมแพ้ไปนะครับ 나에게는 두려움이 내 마음을 가득 채울 겁니다. ในจิตใจของผมก็จะมีแต่ความกลัวครับ 내 앞에 복과 저주가 있는 거예요. อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยมีการแช่งสาปแล้วก็พระพร 내가 하나님을 믿는 믿음으로 하면 ถ้าเกิดว่าทำด้วยความเชื่อในพระ 내가 เจ้า 어떤 일을 하든 ไม่ว่าผมจะทำอะไร 하나님이 그걸 복 주실 거고 พระเจ้าจะให้พระพรสิ่งนั้น 내가 내 생각을 믿고 한다면 แต่ถ้าเกิดว่าเชื่อความคิดของผมแล้วท 저주가 나에게 올 거예요. ำจะมีการแช่งสาปมาหาผมอย่างแน่น 하나님이 อน 이런 걸 우리에게 가르쳐 주고 싶을 때가 있는 거예요. มีตอนที่พระเจ้าอยากจะสอนสิ่งนี้กับ 우리 เราครับ 마음이 너무 좁고 얇아가지고 พวกเราก็คือใจแคบแล้วก็บอบบาง 이런 큰 일을 더 일으켜가지고 ก็เลยทำให้เกิดเรื่องใหญ่แบบนี้ขึ้น 우리를 크게 하는 거예요. แล้วก็จะทำให้เราใหญ่โตขึ้นอีก 우리 이제 이 태국 교회도 더 큰 일을 하나님이 하게 하려고 그러는 거죠. พระเจ้าอยากจะให้โบสถ์ที่ประเทศไทยของเราครับก็จะทำเรื่องใหญ่มากกว่านี้ไปอีก 우리가 이제 글로벌 캠프를 월드 캠프를 방콕 외곽에서만 해왔는 건데 อย่างพวกเราเนี่ยจัด Global Camp World Camp เนี่ยเพียงรอบนอกกรุงเทพมาตลอด 이제 시내로 안으로 들어가라는 거죠. พระเจ้าอยากให้เราเข้าไปในตัวเมืองครับ 그래서 이번에는 JJ 뭘 하거든 이셋 뭐야 다 이쁜하고 ตอนนี้มีทั้ง JJ Mall แล้วก็ไทยญี่ปุ่น 앞으로 몇 년 후에는 และหลังจากนี้ไม่กี่ปี 임팩에서 할련지 เราจะจัดงานที่ Impact ครับ 시리킷에서 할련지 หรือว่าจัดที่ศูนย์ศิริกิติ์ 저기 파라곤에서 할련지 หรือว่าจัดที่สยามพารากอน 파라곤에서 할 날이 얼마 남지 않았으니까 เราพารากอนงานการที่เราจะจัดงานที่พารากอนก็อาจจะใกล้เข้ามาแล้วครับ 이제 여러분들이 이제 한번 생각해봐요. ทุกท่านลองคิดดูนะครับ 지금 예를 들면 JJ 뭐는 하루 빌리는데 อย่างถ้าเกิดว่าเรายืมเช่าสถานที่ที่ JJ Mall 1 วัน 3센바 4센바시예요. ประมาณ 300,000 หรือ 400,000 บาท 근데 ครับ 임팩을 빌리면 แต่ถ้าเกิดว่าเราเช่า Impact นะครับ 능란바시예요. 1 ล้านบาทครับ 파라곤을 빌리면 และถ้าเราเช่าที่ที่พารากอน 쌈남바예요. ก็คือ 3 ล้านบาทครับ 이렇게 지금 이제 커가야 돼요. จริงๆแล้วเราต้องโตขึ้นไปแบบนี้ครับ
여러분이 이제 이런 가격을 잘 몰라서 막 파라곤 하니까 아멘 하는데 อย่างทุกท่านไม่ค่อยรู้ราคาครับพอผมพูดพารากอนทุกคนอาเมน 나도 그런 믿음이 있었으면 좋겠어. ถ้าผมมีความเชื่อแบบนี้บ้างก็คงดี 아직 내가 마음이 아직 다 못 커가지고 สงสัยผมใจยังไม่โตพอครับ 진짜 이 파라곤은 완전 방콕 스쿰빗의 중심이죠. อย่างพารากอนครับก็คือจะอยู่ที่เป็นใจกลางกรุงเทพตนแถวสุขุมวิทครับ 파라곤에는 5천 명도 들어갈 수 있어요. ที่พารากอนครับก็จุคนได้มากกว่า 5,000 คน 진짜 큰 좋은 홀인데 ก็จะฮอลล์เขาก็จะใหญ่แล้วดีมาก 진짜 하나님이 우리를 찾고 이제 키워서 ๆ พระเจ้าก็กำลังทำให้เราใหญ่โตขึ้น 그런 방향으로 막 이끌어 가려고 하는데 แล้วก็ลากเราไปในทางนั้นครับ 우리는 그렇게 큰 일을 하기 싫은 거죠. แต่พวกเราไม่อยากจะทำงานอะไรใหญ่โต 자꾸 이제 조그마한 거 이렇게 하고 그러는데 แล้วก็จะทำอะไรเล็กๆน้อยๆครับ 하나님이 이제 우리가 하는 일 이거 하나님의 것이다. ทุกอย่างที่เราทำครับเป็นงานของพระเจ้า 제가 오늘 하여튼 이 신명기 16장 15절을 보면서 วันนี้ผมได้อ่านเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 16 ข้อที่ 15 야 내가 하는 일 이거 내 일이 아니야. งานที่ฉันทำทุกอย่างนี้ไม่ใช่ของ 그리고 ฉั 내가 손대는 모든 일 งานทุกเรื่องที่ฉันได้เอามือไป 하나님이 แตะ 복 주실 거야. พระเจ้าก็จะให้พระพร 기쁨으로 해라. ทำด้วยความยินดี 하나님이 이런 마음을 오늘 아침에 이제 주는 거예요. พระเจ้าให้จิตใจนี้กับผมเมื่อเช้าครับ 지금 봤을 때는 우리가 이해가 안 되고 ถึงแม้ตอนนี้เราอาจจะไม่เข้าใจครับ 지금 봤을 때는 진짜 머리가 막 빠개질 정도로 혼돈스럽고 아픈데 แล้วตอนนี้เมื่อมองไปเนี่ยพวกเราก็รู้สึกสับสนปวดหัวมาก 결국엔 하나님이 우리의 모든 일을 아름답게 하시는 거예요. แต่ว่าสุดท้ายแล้วพระเจ้าก็จะทำให้ทุกอย่างจบลงอย่างงดงามครับ 그 하나님을 찬양합니다. ขอสรรเสริญพระเจ้าครับ 오늘 여기까지만 วัน 하겠습니다. นี้ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานนะครับ 하나님 우리가 어려움을 만날 때마다 두려움이 큽니다. พระเจ้าตอนที่เราเจอกับความยากลำบากพวกเรามีแต่ความกลัวในใจครับ 우리가 어떻게 할 줄도 모를 때도 많습니다. มีตอนที่พวกเราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง 우리가 이제 지금 글로벌 캠프를 준비하는데 ตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมงาน global camp อยู่ 장소적인 문제도 있고 มีปัญหาเรื่องสถานที่ 여러 ด้ว 가지 ย 문제가 있습니다. มีปัญหาหลายๆอย่าง 이 문제를 우리의 힘으로는 도저히 해결할 수 없습니다. เราไม่สามารถจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยกำลังของพวกเราได้เลย 우리가 어떤 때는 염려하는 것은 การที่พวกเรากังวล 이게 내 일이 됐을 때 내가 염려하는데 เพราะว่ามันเป็นงานของเราเลยกังวล 이 모든 일은 하나님의 일이고 แต่ว่าทุกงานของเรานั้นเป็นงานของพระเจ้า 이 세상의 모든 것들은 하나님의 것입니다. ทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นของพระองค์ 하나님의 것인데 하나님께 드리는 게 뭐가 문제입니까? เป็นของพระเจ้าเราจะถวายให้กับพระเจ้ามันจะเป็นปัญหาอะไร 이스라엘 백성들이 애굽에서 나온 것이 감사한 마음이 있다면 ถ้าเกิดว่าชาวอิสราเอลมีใจขอบคุณที่พวกเขาออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ 초태생을 드리는 거 아무런 문제가 안 됩니다. การที่จะต้องถวายลูกหัวปีก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเลย 감사한 마음으로 드릴 수 있습니다. สามารถถวายด้วยใจที่ยินดี 우리의 인생 우리 것이 아닙니다. ชีวิตของพวกเราไม่ใช่ของพวกเรา 우리에게 일어나는 모든 문제 ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา 우리 문제가 아닙니다. ไม่ใช่ปัญหาของเรา 하나님의 것입니다. เป็นของพระเจ้า 우리가 이런 일을 할 때 기쁨으로 할 수 있는 마음을 주시고 ได้โปรดให้จิตใจเมื่อพวกเราทำงานร่วมกันสามารถทำด้วยความยินดี 하나님 우리가 손대는 모든 일을 복 주신다는 믿음으로 할 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์ให้พระพรว่าพวกเรามีความเชื่อว่าทุกๆอย่างที่เราทำพระเจ้าก็จะทรงช่วยครับ 오늘 우리에게는 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน